มีไหมคะเราไม่ตั้งแต่ท่านเลยไหมแสนสี่คนนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาเลยค่ะมีไหมคะดูแล้วสำหรับมั่นใจแล้วปิดราคาของราคายืนยันราคาเข้ามาได้เลยนะคะดูแล้วครบเริ่มทันแล้วนะคะลูกค้าสนใจปิดเข้ามาเลยเข้ามาดูเข้ามาชมแล้ว1 ท่านนะคะหากสนใจราคานี้ปิดเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าใช่แล้วค่ะที่กองมีสมเจ้าของราคาขอบคุณมากค่ะแสนสี่หมื่นมาแล้วขอบคุณมากนะคะให้ราคามาแล้วสู้ต่อไปต่อกันได้ค่ะแสนสี่หมื่นสู้ต่อไปต่อกันได้แสนสี่หมื่นซื้อกันได้1ซื้อกันได้2สู้ต่อรีบปิดราคาได้2ราคาเป็นแล้วค่ะแสนสู้กัน2 ซื้อกัน2 1ซื้อกัน2 2ในแสนสี่หมื่น2 บาท4ราคาเป็นซื้อกัน4 ซื้อกัน4 ซื้อกัน4 2ในแสนสี่หมื่น4 บาทคุณลูกค้า6ราคาเป็นแล้วค่ะแสนสี่หมื่น6 บาทซื้อกัน1 ซื้อกัน1 2ในแสนสี่หมื่น6 บาทคุณลูกค้า301 ไปแล้วค่ะราคาเป็นค่ะแสนสี่หมื่น8 บาทซื้อกัน1 ซื้อกัน1 2แสนสี่หมื่น8 บาท3000650ค่ะแสน5ราคาเปลี่ยนซื้อกัน1 ซื้อกัน2ในแสน5 บาท30103แนวเรียน2,000ค่ะแสน5 บาท2 บาทซื้อกัน2 ซื้อกัน2ในแสน5 บาท2 บาท30006แนว3ขายค่ะเราผ่านในราคา1,52,000 บาทนะคะที่หมายเลข30006 30006เรามาได้ค่ะ1,52,000 บาทขอบคุณค่ะถัดมาในคำต่อไปนะคะมาชมต่อเลยลำดับที่4ค่ะลำดับที่4เป็นบริษัท9ค่ะ9 วีออสชนิดจดทะเบียนมาในปี2010นะคะกับราคา 1,500 ซีซีระบบขายแบบไม่มีแวตนะคะจะผ่านการสภาพไม่รับผิดชอบถนนทุกกรณีนะคะสำหรับวันนี้ตลอดเคยติดตั้งแก๊สมาด้วยนะคะและรวมถึงร้องเรียนมานะคะตรวจสอบให้ดีครั้งหนึ่งได้ตามในรายการก่อนที่จะตั้งการประมูลได้เลยนะทีนี้ตลอดที่ธรรมดาค่ะมาค่ะมาดูกันต่อที่สิบดำเนินการในการตั้งในการสนองวิออนค่ะปี2010เข้ามา5ในการธรรมดาในประมูลค่ะบอกไม่เป็นว่าการสมัครรับช่วยการโดยที่กรณีค่ะร้องถูกร้องเรียนนะคะติดต่อที่หน่วยงานที่แจ้งเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะถ้าถึงท้ายจริงนะคะในเชิงก็มีด้วยค่ะราคาเริ่มต้นอันนี้90,000 บาทรับรายงานราคาเข้ามาเลยค่ะ90,000 บาทมีไหมคะดูแล้วสำหรับมั่นใจแล้วยืนยันราคาได้เลยยืนยันราคาไหมคะ90,000 บาทมีไหมคะหรืออยากเป็นจุดไหนเพิ่มเติมในข้อมูลในการตัดสินใจนะเพียงแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะใช่แล้วนะคะหากสนใจหรือชมอยู่นะคะกับเราประมูลนะผู้ชมจะได้ทราบนะคะว่าลูกค้ากำลังตรวจสอบหรือดูอยู่นะคะจะได้รอกันนะคะใช่แล้วค่ะรับรายงานราคาเลยนะคุณลูกค้าแล้วทุกท่านที่ผ่านไปแล้วนะเรียกกลับมาใหม่แบบขึ้น1 ไม้2 บาทจากราคาเดิมค่ะใช่ค่ะมีไหมคะหรือท่านไหน90,000ถ้าไม่มีจับของผ่านไปแล้วนะมีไหมมีไหมคะถ้าไม่มีของผ่านนะหากไม่มีท่านใดติดเข้ามาร่วมประมูลหรือเข้ามาดูเข้ามาชมเลยต้องมาเรียกผ่านครั้งที่1ผ่าน1ค่ะผ่านครั้งที่2ค่ะไม่มีต้องมาเรียกผ่านครั้งที่3ค่ะไปค่ะสามารถมาชมต่อเลยวันนี้ลำดับที่5ลำดับที่5ตามรายการของเราซื้อที่แบบค่ะที่มาสเปซกลับนะคะสำหรับวันนี้รถในลำดับที่5กับที่แบบเป็นปี2003ค่ะกับที่300 ซีซีระบบขายแบบไม่มีแวตนะจ้าขายการสภาพได้รับผิดชอบเราทุกกรณีนะคะสำหรับวันนี้กระจกหน้าแตกเป็นจุดด้วยนะคะเพิ่มเติมกันด้วยและคันที่มากันนี้ก็ทำรายการเต็มตัวรถนี้ก็แบบทำแมกไนเนอร์เป็นธรรมดากระจกไฟฟ้ากันนี้นะเปลี่ยนหัวเกียร์มาด้วยค่ะราคามาดูกันต่อเลยวันที่5คันนี้เกี่ยวกับซื้อดีแบบคันนี้มาสเปคกับ SLX อันนี้นะคะเป็นปี2003 3,000 ซีซี DI ค่ะคันนี้ค่ะเราสามารถรับช่างกันทุกกรณีกันเท่าไหร่ทุกประเดิมอะไรกันเต็มค่ะอันนี้เปลี่ยนหัวเกียร์มาด้วยนะคะอันนี้ค่ะกระจกหน้าแตกเป็นจุดด้วยนะต้องจำกันได้ค่ะกระจกหน้าแตกจุดด้วยนะคะกระจกหน้าแตกจุดด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอันนี้ตรวจสอบได้อย่างที่ทางการทำกับประมูลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ราคาเริ่มต้น120,000 บาทยืนยันราคาได้ราคา120,000มีไหมคะถึงได้รับไปไหม120,000 บาทดูแล้วสำหรับมั่นใจแล้วยืนยันราคาได้เลยค่ะมีไหมคะกดเข้าร่วมประมูลไว้ก่อนได้นะคะกดเข้ามาดูข้อมูลก่อนได้เลยค่ะใช่แล้วค่ะมีไหมคะถ้าเกิดราคาได้เชิญเลยนะคะจะได้เป็นค่าต้องการในการประมูลซื้อค่ะใช่แล้วนะคะเข้ามาแล้ว1 ท่านรับเลยไหมคะคุณลูกค้ารับไปเลยไหมถ้ารับได้ยืนยันราคามาได้นะปิดมาก่อนไหมเดี๋ยวก็ขายเลยนะคะใช่แล้วค่ะหากสนใจวันนี้ยืนยันราคาเลยค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องรอค่ะปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะกดเข้ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะคะรับได้ยืนยันราคาเข้ามาค่ะอันนี้120,000 บาทมีไหมคะรับไหมถ้าไม่มีจะไปแล้วนะ120,000มีไหมคะถ้าไปแล้วขอผ่านนะคะ120,000 บาท120,000ขอบคุณมากค่ะ120,000เปิดให้ราคามาแล้วซึ่งเราไปต่อได้ค่ะ120,000มาแล้วต้องไปเชิญต่อได้ค่ะ120,000 บาท120,000 บาทนับ1 120,000 บาทนับ2 120,000 บาทที่คุณลูกค้า30054นำ3ขายค่ะ120,000 บาทค่ะมาแล้ว30054 30054ประมาณได้120,000 บาทขอบคุณค่ะประมาณได้ค่ะชมข่าวในวันนี้ก็หลังจากออกบริการของเพื่อนเข้ามาแล้วนะคะวานาซิตี้ไทย4คันนี้นะคะรถจักรยานในปี2001ค่ะกับที่1,500 ซีซีระบบขายแบบไม่มีแวตนะคะจะหัดตัดสภาพไม่รับผิดชอบถนนทุกกรณีคันที่มากันในเรื่องรายการเต็มวันนี้ค่ะติดตั้งแก๊สมาแจ้งยกเลิกลงเล่นหลังนะคะสำหรับวันนี้ตัวรถธรรมดาค่ะมาดู
ไหมคะ กดเข้ามาดูข้อมูลสมบัติได้นะถ้าไม่มีประสบการณ์นี้รับผ่านนะ20,000 บาท20,000 บาทกดเข้ารอบประมูลถ้ามีปิดมาได้เลยนะ2,000 บาทจะที่ทำเข้ารอบกันแล้วนะคะครบรอบกันแล้วนะลูกค้าถ้าไม่มีต้องขอผ่านนะอันนี้ถ้าไม่มีผ่าน1 1,000ค่ะ2,000 บาทถ้ามีท่านใดกดเข้ามารอบประมูลเข้ามาดูข้อมูลสมนับผ่านครั้งที่3จ้า ถัดไปค่ะถัดไปค่ะช่วงต่อวันนี้ลำดับที่7จำรายการมอเตอร์วิโก้ค่ะนี่ก็เป็นการแข่งนะคะสำหรับวันนี้รถได้ลำดับที่7ค่ะรถจดทะเบียนในปี2011นะคะกับที่ราคา2,700 ซีซีอันนี้ต้องราคาแบบไม่มีแบบค่ะผ่านรัศมีรับเจ้าถนนทุกกรณีเสริมแบบเตรียมพร้อมไว้มาลงและมาแต่ตัวรถถอดเผาลอยนะคะและแหนบออกแล้วนะและที่ต้องแก้ไขยังไม่จ้างลงเล่นค่ะอุปกรณ์แก๊สไม่ครบด้วยลักษณะไม่ตรงกับสำเนาด้วยนะคะและวันนี้เพิ่มเติมจากบริการกระจกด้านหน้าแตกร้าวนะคะกระจกด้านหน้าแตกร้าวลักษณะไม่ตรงนะคะสำเนาระบบประกอบบรรทุกเสริมกระบะข้างแต่ตัวรถถอดออกแล้วนะผู้พนักงานจะสอบเป็นการแก้ไขเองค่ะแต่เราไม่ต้องหนักเลยนะเป็นการกระจกถนนค่ะวันนี้เปลี่ยนพวงมาลัยมานะคะ มาตามมาดูต่อกันวันที่7ค่ะลำดับที่7ตัวบริการวันนี้ค่ะก็ต้องให้เราไปมอบซึ่งนะคะกระบอกการเป็นสิบสอง700 ซีซีมาให้ตัวบริการตรวจสอบให้เห็นทุกขั้นตอนของการประมูลด้วยนะคะที่สำคัญรถไม่เก็บรายจ่ายแก้ไขในสภาพประดับสการโอนทุกกรณีเพิ่มเติมจากบริการจะจำแนกร้าวค่ะเปลี่ยนพวงมาลัยมาและอันนี้นะคะเบรกมือไม่มีด้วยนะคะเบรกมือไม่มีด้วยนะคะรถอันนี้120,000 บาท มีค่าสะสมราคาในราคาเข้ามาเลยค่ะ มีไหมคะ120,000 บาทมีไหมคะเราไหมคะมีไหมคะถึงท่านไหน120,000 มีไหมคะตอนนี้ชำระรอบราคาแล้วค่ะลูกค้าในหน้าเปิดราคาเลยไหม ใช่แล้วนะคะดูแล้วครบรอบกันแล้วนะคะถ้าสนใจแล้วติดราคาแข่งขันราคาเปิดราคากันเข้ามาได้เลยนะคะหากไม่มีท่านใดกดเข้ามาดูเข้ามาชมกดส่งต้องขอผ่านก่อนนะคะวันนี้120,000 บาทถ้าไม่มีท่านใดกดเข้ามาดูเข้ามาชมผ่านครั้งที่1 ไปเลยค่ะ 120,000 บาทผ่าน2 ผ่านสอง 120,000 บาทถ้าไม่มีนักผ่านครั้งที่3ค่ะ ผ่านไปก่อนค่ะทำหน้าค่ะชมกันหน่อยค่ะชมยังก่อนไม่เป็นไรนะค่ะที่ผ่านกับเพื่อนของเราค่ะวันนี้ก็เป็นของพี่สันค่ะพี่สันซันนี่คันนี้จดทะเบียนมาในปี2004กับรถยนต์ในคัน1,800 ซีซีประวัติแบบไม่มีการผ่านใช้ผ่านจากสภาพเวลาที่ใช้กระโดดกรณีแต่เป็นระยะจัดจำหน่ายวันที่26 มีนาคมปี 2562นะอันนี้เป็นเครื่องยนต์เป็นเครื่อง1,800นะคะสำหรับนี้ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้ มาค่ะวันที่8ค่ะนิสสันซันนี่ค่ะซันนี่คันนี้ปี2004ขึ้นมา8รถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะอันนี้นะคะประมูลกับเราก็ทำการรถเป็นเกียร์นะคะแต่สามารถรับซื้อกันทุกกรณีทะเบียนระงับถ้าจำหน่าย26 มีนาปี 62เป็นเครื่องมาเป็น1,800นะคะเครื่อง1,800นะรถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะราคาแล้วก็40,000 บาท ไหมคะ40,000 บาท เป็นไหมคะสตาร์ทติดกับเข้ามาได้นะคะคุณลูกค้าขา40,000 บาท ใช่แล้วค่ะฉันต้องตัดสอบสำหรับพนักงานจะรับเงินราคาได้ รับไหมคะเป็นไหมคะถ้ารับไหนดูก่อนได้เลยอย่าลืมจะตัดทิ้งแจ้งเข้ามาได้นะคะคุณลูกค้ามีไหม40,000 ใช่แล้วค่ะเพียงเชิญเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าเชิญไหมคะต้องการในการโปรโมชั่นค่ะมีไหม40,000 บาทสนใจกับเรามาเดินเข้ามาชมได้เลยค่ะคุณลูกค้าพอสดจะได้ทราบว่าสนใจคันนี้อยู่ค่ะ ใช่แล้วนะคะมีไหม40,000 บาทถ้าไม่ได้กดเข้ารอบประมูลเลยต้องแบบนี้น้ำหนักครั้งที่1 คันหนึ่งค่ะ ครั้งที่2 คันสอง ครั้งที่3ค่ะ ไปค่ะมาต่อไปเชิญมาต่อเลยค่ะคันนี้ลำดับที่9กันแล้วนะคะขับเคลื่อนเข้ามาค่ะลำดับที่9ก่อนเลยเตอร์และจะขับคันนี้นะคะรถจักรยานยนต์ในปี2002ค่ะกับเรื่องคันนี้อยู่ที่2,500 ซีซีรถลูกค้าแบบไม่มีแบบนะคะเจ้าหน้าที่สภาพเวลาไปเช่าถนนทุกกรณีทางผู้ใหญ่เป็นเรื่องเรือกาแฟเราจะทำหน้าจับเรานะสถานรถยนต์ไม่ชัดเจนค่ะสำหรับคันนี้เรามีน้ำหนักแพ็คไลเนอร์ยันเวลากระจก15,000 มาค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะวันนี้ค่ะลำดับที่9ค่ะเดี๋ยวจะเอาเป็นครั้งวันนี้ค่ะสามารถรับซื้อกันรูปกรณีกันที่หมายที่เดิมเป็นกระจกแบบแล้วค่ะสำหรับเล่มเรื่องไม่ชัดเจนทีนี้นะคะประมูลขับของไม่มีแบงค์ค่าชำระมีเช็คก็มีด้วยราคาเริ่มต้น50,000 บาท รับเราได้คะ50,000 บาท มีไหมคะรับไหมคะ1 กระต่าย 50,000 บาทคุณเข้ามาร่วมคูณเข้ามาดูกระทรวงก่อนได้นะคะ ใช่แล้วค่ะตอนนี้ตอนที่เราต้องมาชมกันเลยกันอยู่ค่ะคุณลูกค้า สตาร์ทติดกับได้ตอนนี้เราเริ่มทำการประมูลกันแล้วนะคะคุณลูกค้า เราเริ่มทำการประมูลในเวลา10:30 นาทีนะคะ ใช่แล้วนะคะคุณลูกค้าสนใจกับก็ร่วมประมูลกับเราไว้เลยนะคะมีไหมมีไหมคะถึงท่านไหน มีไหมคะและสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถที่ผ่านมาแล้วที่ไม่จบการประมูลนะคะแจ้ง
นั่นเองเลยแล้วก็จงมาค่ะลำดับที่10ลำดับที่10เป็นวัตตาเวซ่านะคะจงมาค่ะสำหรับนี้จงเรียนดี2,4กับเครื่องยนต์1,300 ซีซีคันที่มาในเรื่องบริการเต็มนะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวรถเป็นเกียร์ออโต้มาค่ะลำดับที่10ลากจูงเข้ามานะคะในโตโยต้าแวนซ่าค่ะในปี04เครื่องพันสามรถเป็นยอโต้เบสนี้ค่ะประกอบกับไม่มีแบรนด์รถที่เก็บรายการสภาพเราเชื่อกันรถทุกคนในทุกแบบทุกบริการเต็มคันนี้ค่ะสตาร์ทไม่ติดนะคะในสตาร์ทไม่ทำการเครื่องไม่หมุนลากจูงเข้ามาคันนี้ค่ะราคาเริ่มต้น90,000 บาท รับไหมคะก็ประมาณ90,000 บาทเราได้ยาราคาให้ตรวจสอบได้เลยนะคะราคาในครั้ง90,000 บาทเห็นไหมคะ90,000ราคาในครั้งหนึ่งราคาไหมกดเข้ามาดูเข้ามาชมก่อนได้นะคะกดเข้ามาร่วมประมูลกดเราก่อนได้เลยนะคะดีไหมคะลูกค้ารับประทานพัฒนาได้ราคาดีนะราคาประมาณเลยค่ะใช่แล้วนะคะกดร่วมประมูลได้นะคะคนทานไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะสามารถกดเข้ามาร่วมประมูลได้เข้ามาดูเข้ามาชมได้ค่ะเห็นไหมคะมีไหมถ้าไม่มีพันหนึ่งค่ะสองรถที่3ค่ะไปค่ะมาเลยค่ะมาชมต่อลำดับที่11ซับเป็นขับเข้ามานะฟอร์เรสเตอร์และจะขับผ่าน3ระดับคันนี้รถจดทะเบียนในปี2,600 ซีซีระบบฐานน้ำไม่มีการติดมาจากการตัดสภาพในรถเป็นช่องถนนด้วยกรณีขาดแต่ละที่ต้องหักการเลยเนอร์เป็นธรรมดากระจกเงินหลบค่ะ10 นาฬิกาบริการฟอร์เรนเจอร์เลนเจอร์แบบนี้เป็นตัวเป็น2006กับไม่ยัง2,540กันนี้สตาร์ทติดเข้ามานะรถเป็นเกียร์ในการตัดสภาพกระดับช่างการรถทุกกรณีไม่มีแวนค่าขนย้ายมีกันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 40,000 บาท40,000 บาทถ้าจะราคานี้แล้วยืนยันราคาได้เลยนะไหมคะ40,000 บาทมีมีการราคาตั้งเป็นทักไหน40,000 บาทคันนี้เครื่องปกติค่ะสตาร์ทติดขับได้เครื่องปกติสตาร์ทติดขับได้ค่ะคุณลูกค้าขารับเปิดไหมคะเห็นไหมคะเครื่องปกติค่ะสตาร์ทติดขับได้ดูได้เลยนะคะถ้ารับได้ยืนยันราคาได้เลยค่ะแอร์ไม่เย็นค่ะคุณลูกค้าขารับไหมดีไหมคะถ้ารับนี่กันมาเลยนะถ้าไม่มีจับไปแล้วนะคะนี่ไหมคะรับไหมคะคุณลูกค้าขารับไปเลยค่ะวันนี้1 ท่านไหม40,000 บาทถ้าไปรับน้ำหนักรถที่40,000 บาทถ้าไปรับน้ำหนักรถที่40,000 บาทถ้าไม่มีแต่กดเข้ามาร่วมประมูลหรือเข้ามายืนยันราคากับกระทรวงการน้ำหนักรถที่3ค่ะไปค่ะมาเลยค่ะกลับบ้านค่ะแล้วค่ะอยู่ต่อเลยค่ะขอบคุณค่ะลูกค้าคะหากสนใจที่บิดราคาได้เลยไม่ต้องรอให้ผสมรับผ่านไปนะคะหากผ่านออกไปแล้วนะคะผ่านรถขับออกไปแล้วนะคะจะต้องโอนไปอีกรอบหนึ่งจะปรับราคาแล้วนะคะหากลูกค้าสนใจบิดราคาได้เลยนะคะ40,000 บาทมาแล้วขอบคุณมากค่ะถ้าราคามาแล้วก็ขอเสริมค่ะ40,000 บาท10,000 บาท10,000 บาทได้เลย
เลยค่ะไม่ได้ปรับราคานะคะรับไปไหมคะถ้ารับจะออกผ่านค่ะมีไหมไม่ได้ปรับราคาเลยค่ะคุณลูกค้าขายราคานี้เลยมีแสนสิบบาทถ้ารับกดยืนยันได้เลยนะคะถ้าไม่รับของผ่านนะคะ110,000 บาทถ้าไม่รับต้องขอเรียกราคารับที่1 1,000ค่ะ110,000 บาทถ้ายังไม่รับผ่านครั้งที่2 110,000 บาทถ้าไม่รับนับผ่านครั้งที่3ค่ะถัดไปค่ะมาแล้วถัดไปค่ะสาธิตทำเข้ามาสำหรับวันนี้วันที่13กันแล้วนะคะ13วันนี้มาตาก็ล่างเทสหาสำหรับทะเบียนรถจดทะเบียนมาในปี2007กับพี่น้อง1,600 ซีซีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะประมูลแบบอภิวัตเจ้าบัตรตัดสินใจชักกระดุมกรณีการผู้ประมาททะเบียนรายการชมรมค่ะติดตั้งแก๊สมาแจ้งลงนะคะคันนี้แท็กซี่ถอดป้ายนะกระจกและหน้ามีรอยจากล้อรถตัวรถที่ธรรมดาค่ะค่ะมาดูต่อ13ตำแหน่งการคันนี้กับติดตั้งโคโรล่าเทสค่ะที่2007ขึ้นมาถูกรถเมล์ธรรมดาคันนี้ประมูลแบบไม่มีแวตแต่สามารถรับชมกระดุมกรณีค่ะถ้าผู้ใหม่ขึ้นมาเดินรับชมรถนะคะติดตั้งแก๊สมาลงได้แล้วแท็กซี่ถอดป้ายค่ะกระจกหน้าแตกร้าวหน้าหมดยายมีซิงเกิลปีกันนี้ค่ะ35,000 บาทรับได้ค่ะ35,000สตาร์ทติดกับได้นะคะคุณลูกค้า35,000เดินได้กับคุณมากค่ะ35,000ถ้ากับเวลาซึ่งกับกับได้ค่ะ35,000บาท35,000บาท35,000บาท2 35,000 บาท30,151 3ขายค่ะลงมาในราคา35,000 บาทค่ะที่หมายเลข30151 30151ประมูลได้35,000 บาทขอบคุณค่ะมาเลยนะคะค่ะ14กันแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะคันนี้วัตตาเทเกอร์ให้ก็ขับคันนี้นะคะรถจดทะเบียนมาในปี2000ค่ะกับพี่น้อง3,000 ซีซีประมูลขายแบบไม่มีร้านนะคะแจ้งแต่สามารถได้รับผิดชอบกรณีกรณีพันผู้ประกอบการในเครื่องเลยค่ะเต็มค่ะสำหรับในเจ้าหน้าที่น้องหนักขัดไปไม่ได้ทันเดียวออโต้กระจกไฟฟ้าค่ะแล้วค่ะมาต่อเลยนะคะ40กับบริการคันนี้กับวัตตาเทเกอร์ขับคันนี้นะคะพี่จะดูเลย2,000ค่ะ3,000 ซีซีคันนี้กับเกียร์ออโต้นะรถเป็นเกียร์ออโต้3,000 ซีซีออโต้นะเกียร์ USB ค่ะประมูลขายแบบไม่มีร้านค่ะจะสามารถรับผิดชอบกรณีกรณีกับผู้ใหม่ที่มาเดินรายการเป็นค่าขนย้ายมีซิงเกิลปีด้วยนะคะคันนี้ค่ะราคาเริ่มต้นคันนี้50,000 บาทรับไปไหมคะ5,000 บาทเครื่องและเกียร์ปกติแอร์เย็นไหมคะแอร์เย็นค่ะเครื่องและเกียร์ปกตินะคะเครื่องและเกียร์ปกติค่ะรับไปเลยไหมคะคุณลูกค้าหรือท่านเลยไหมคะ50,000รับไหมคะแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะฉ่ำเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะรับไปค่ะขอบคุณมากค่ะดูเลขกระสีด้วยนะคะเจ้าหน้าที่แพนกล้องที่เลขกระสีให้ด้วยนะ50,000 บาทแล้วมาเลยเชิญค่ะ5,000 บาท5,200 บาทเป็นราคาซึ่งเราเป็นธรรมดา5,200 บาทแล้วมาเลยเชิญต่อได้ค่ะ52,000 บาท5,200 บาท5,200 บาท51,000 บาท52,000 บาทคุณลูกค้า54,000 บาทราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ54,000 บาท54,000 5,600 บาทแล้วค่ะ5,000 บาทราคาเปลี่ยนสู้ต่อติดต่อเลยค่ะ50,000 บาทค่ะ5,000 บาท5,000 บาท51,000 บาท52,000มีให้มากกว่านี้รีบมี60,000 บาทแล้วค่ะ60,000 บาทราคาเปลี่ยนค่ะ60,000 บาท60,000 บาท60,000 บาทนับ1 60,000 บาทนับ2 60,000 บาทสู้ต่อบินมาได้เลยนะคะ60,000 บาทที่30065 60,000 บาทนับ3ขายค่ะลงขายค่ะในราคา60,000 บาทที่มาเลข30065 30065ทำมาได้60,000 บาทนะคะขอบคุณค่ะมาเลยค่ะสำหรับต่อรายต่อไปของเครื่องกระลาคันนี้นะคะที่15เป็นวัตต้าจาริสค่ะจะเป็นในปี2007กับเรื่อง1,500 ซีซีเรือขนาดแบบไม่มีรัดนะเจ้าหน้าที่สมาเป็นเรามีสักประมาณรู้กรณีคันนี้แอนดับดีข้างซ้ายนะคะตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เปลี่ยนหัวเกียร์มาด้วยเปลี่ยนหัวเกียร์แล้วก็อะไรมาค่ะมาค่ะมาดูกันต่อนะคันนี้ค่ะเราที่15ตำรวจการเป็นราชบัณฑิตยาริคันนี้กับตัวนี้ค่ะยาริตัวนี้ปี07,500ออโต้แอนดับเอสนี้ค่ะประมูลขายแบบไม่มีรัดแต่สามารถรับซื้อกันทุกกรณีเลยนะคะแอนดับนี้ข้างซ้ายนะเปลี่ยนพวงมาลัยมานะคะคันนี้ค่ะถ้าหมดแล้วมีด้วยราคาคันนี้110,000 บาทรับไหมคะ110,000มีในการรับไปค่าเงินรับไหม110,000 บาทขอบคุณมากค่ะเซ็นเตอร์ผสมราคาเปลี่ยนซึ่งต่อไปต่อมาได้เป็นมาเร็วๆมาได้เลยค่ะเซ็นเตอร์ผสมภาษีราคาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนแล้วค่ะเซ็นเตอร์ผสมซึ่งต่อไปต่อมาได้ค่ะเซ็นเตอร์ผสมราคาเปลี่ยนแล้ว1,000,000ซึ่งต่อไปต่อมาได้ค่ะเซ็นเตอร์ผสมป่าเซ็นเตอร์ผสมมาได้1เซ็นเตอร์ผสมมาได้2เซ็นเตอร์ผสมป่าที่ลูกค้า30,053นะคะ3ขายค่ะ1,000,000 ต่อตลาดที่มาได้30,053ค่ะ30,053ประมาณ1,100,000 ต่อตลาดขอบคุณค่ะทำหน้ากันต่อไปมาชมต่อเลยค่ะวันที่16กันแล้วกับวัตต้าวีโก้ค่ะวีโก้ขับคันนี้นะคะแล้วจัดเป็นในปี2005กับผู้ยังวันนี้นะคะ
เป็นพวงมาลัยมาด้วยค่ะอันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ข้าวมันย้ายมีด้วยราคาเริ่มต้น120,000 บาทดีไหมคะจัดสรรราคาราคาเริ่มต้นเข้ามาค่ะใช่แล้วนะคะท่านไหนก็มีสิ่งดังเป็นปกติด้วยนะคุณลูกค้า1,000 รางวัลในค่า120,000 บาทขอบคุณมากค่ะแต่2,000ได้ทำมาแล้วสุดธรรมดาการสำรวจมาแล้ว2,000ราคาเป็นแล้วค่ะสำหรับ2,000สุดธรรมดาค่ะสำหรับ2,000สำหรับ2,000สำหรับ2,000สุดราคาเป็นแล้วค่ะสำหรับ2,000ราคาเป็นแล้วสุดธรรมดาค่ะสำหรับ2,000สำหรับ2,000ก็ได้สำหรับ2,000ก็ได้2ที่ใช้2,000บาทคุณลูกค้าของราคาเป็นแบบราคาเป็นไหมคะใน2ของสู้กับเป็นต่อได้แบบราคาเป็นแล้วค่ะใน2,800ใน2,800สำหรับ2,000ราคาได้1สำหรับ2,000ราคาได้2ในใช้2,000ราคา30,103 ขายค่ะในสาย2,000ตามตลาดที่มาได้30,103ค่ะ30,103คนก็ได้ในสาย2,000ตามตลาดขอบคุณค่ะถ้ามาสมัครต่อไปนี้ก็ที่17กันนี้กับมาได้มาได้ซีวิกนะคะสำหรับวันนี้รถจดทะเบียนในปี2ปี96ค่ะกับรถยนต์1,644และทุกหมายเป็นผู้ดำเนินรายการเต็มนะคะสำหรับวันนี้กระจกด้านหน้ามีรอยแตกไปแล้วนะก็ไม่ธรรมดาค่ะมาดู17กันต่อเลยนะคะวันนี้กับมาได้ซีวิกวันนี้ปี2ปี96ค่ะเราก็ยังวันนี้ค่ะเราซีเราเป็นธรรมดานะคะเยอะอันนี้ค่ะถ้าผู้ใหม่ก็มาเดิมรายนามเป็นคนนี้นะคะก็ขอย้ายไปเช็คต้นปีด้วยราคาเริ่มต้นที่30,000 บาทรับได้ยาวราคาประมาณ30,000 บาทถึงทันไหมคะ30,000 บาทสตาร์ทติดขับได้ใช่แล้วค่ะรับได้ยาวราคาเลยค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมคะเราไม่ตั้งแต่ราคา30,000ถึงด้านนี้30,000 บาทว่าไงคะสมัครต่อสภาพกำลังมาจากยาวราคาได้เห็นไหมคะสตาร์ทติดขับได้นะคุณลูกค้าไม่รับหรอกนะ30,000 บาทสวิงค่ะตาโตอันนี้ปี96มีไหมรับไหมหนึ่งท่านไหมถ้าไม่มีขอเรียกทหารนะ32,000 บาทธรรมดาทหารมาแล้วนะคะหนึ่งท่านเข้ามาดูผสมร้านนะคะรับไปเลยไหมคะคุณลูกค้ามีไหมคะเราได้ราคาเลยรับไปเลยไหมคะรับไปเลยไหมคะ30,000อยากดูจุดไหนไหมคะพิมพ์แจ้งเข้ามาได้นะถ้าจะมีจะขอผ่านนะคะเดี๋ยวเข้ามาร่วมแล้วนะคะหนึ่งท่านไปเลยไหม30,000สตาร์ทติดขับได้ค่ะมีไหมคะ30,000 บาทที่ยังไม่รับต้องขออนุญาตสตาร์ทติดขับได้แอร์เย็นไหมคะไม่เย็นนะคะแอร์ไม่เย็นแต่สตาร์ทติดขับได้ค่ะคุณลูกค้า30,000 บาทแล้วขอบคุณมากนะคะให้ได้ทำมาแล้วก็ขอเชิญค่ะ30,000 บาท30,000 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 บาท1 30,000 บาท2 30,000 บาท30,150 3ขายค่ะ3,000 บาทที่มาได้30,150ค่ะ30,150เรามาได้3,000 บาทขอบคุณค่ะมาเลยค่ะสำหรับวันที่18ที่มาจากบริการของท่านมาแล้วค่ะเวสเดนแมทที่แมสปาร์คกระบะกระเบียงคันนี้จัดเตรียมมาในปี2010นะคะกับเครื่องยนต์คันนี้ที่2,500 ซีซีค่ะอันนี้ต้องถามแบบไม่มีการจ้างอาจจะสร้างไม่ได้มาช่างเกินดูกรณีเสริมราคายังไม่จ้างของแม่น้ำต่อสถาบันดำเนินการถ้าขายเองมาเพราะไม่แข่งได้เนื่องกันธรรมดาคันนี้ก็จบหมดค่ะรับการบริการสถาบันดำเนินการที่แมสปาร์คกระบะตอนในปี2010 ซีซีคันนี้ค่ะและสภาพประชาการโอนทุกกรณีเสริมหนักไม่ได้แจ้งหลงเล่มนะคะผมย้ายทีเช็คต้นปีด้วยราคาเริ่มต้น160,000 บาทมีไหมคะ160,000ค่ะก็ได้ราคาได้ราคาได้ขอบคุณมากค่ะถ้าธรรมดาซึ่งต่อเป็นการรวมกันได้ค่ะในสายผสมราคาเป็นราคาซึ่งต่อธรรมดาสายผสมบาทสายผสมบาทสายผสมบาทก็เดือดสายผสมบาทก็2สายผสมบาท4ราคาเป็นราคาสายผสมบาทสายผสมบาทก็เดือดสายผสมบาทก็2ต่อที่ติดราคาได้ค่ะในสายต้องเปิด10 บาท30,086 3ขายค่ะราคาในราคา1 4,000 บาทที่มาได้30,086 30,086ประมาณได้1 4,000 บาทขอบคุณค่ะมาเลยค่ะต่อไปค่ะเข้ามาได้เลยมาเลยนะคะมาชมต่อเลยวันที่19กันแล้วกับมาหน้าซิตี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะแล้วต่อไปกันในปี2010กับรถยนต์คัน1,500 ซีซีโดยคุณทางแบบไม่มีพันนะจะหักอัตราเวลาไปช่างกระโดดทุกกรณีนะคะรวมไปถึงเอกสารประกอบในการโอนนะวันนี้บัตรประชาชนหมดอายุนะมีใบขับขี่คันนี้รถเกียร์ออโต้19ตัวบริการกันเลยนะคะคันนี้กับ Honda City ค่ะคันนี้นะคะ City คันนี้นะคะเกียร์ปกติแอร์เย็นไหมคะคุณลูกค้า City คันนี้มีสูตรสีก็มัน5เริ่มเป็นตัวออโต้ค่ะรถคุณขับต่อไม่ร้านแต่ไม่สามารถรับประกันทุกกรณีบัตรประชาชนหมดอายุมีใบขับขี่นะคะแอร์เย็นเกียร์ปกติสตาร์ทติดขับได้ราคาเริ่มต้น50,000 บาทยินดีราคาเข้ามาเลยค่ะ5,000 บาทคุณลูกค้าค่ะหนึ่งท่านไหมขอบคุณมากค่ะ5,000 บาทถ้าราคาซึ่งต่อเป็นธรรมดา5,000 บาท50,000 ราคาเป็นราคาเป็นราคา5,000 บาทแล้วค่ะโอนมา2,000แล้วค่ะต้องเปิด2,000ราคาเป็น4,000ราคาเป็นแล้วค่ะต้องเปิด4,000ราคาเป็นค่ะต้องเปิด6,000โอนมาก็ได้2เปิด6,000ลูกค้า30,000 บาทราคาเป็นค่ะต้องเปิดบาทผ่านโอนมาก็ได้1โอนมาก็ได้2เปิดบาทลูกค้า30เลข8 3 7,000ราคาเป็นแล้วค่ะ70,000 บาท7,000 บาทก็ได้1 7,000 บาทก็ได้2 70,000 บาท30
อร์มีแต่ลมนะคะแต่ไม่เย็น ค่ะอันนี้นะคะราคาเริ่มต้นที่ 70,000 บาท 70,000เข้ามาแล้วถึงค่าขอบคุณมากค่ะ70,000 บาทถ้าเรามาแล้วสู้กับเราได้นะ70,000 70,000 บาท 70,000 บาท 70,000 บาทได้70,000 บาทได้2สู้กับที่ถึงเรา70,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ70,000 70,000 ราคาเปลี่ยน70,000 มันก็ได้70,000 มันก็2 70,000 บาทขึ้นมา70,000 ราคาเปลี่ยนกลับกันแล้วค่ะ70,000 บาทค่ะ70,000 มันก็ได้70,000 มันก็2 70,000 บาท30,022ไปเลยค่ะราคาเปลี่ยนกลับมาได้มันก็ได้มันก็2 80,000 บาท2ราคาเปลี่ยนกลับ2 2มันก็ได้2มันก็2 80,000 บาท30,022นั่งเปลี่ยนสีค่ะราคาเปลี่ยนกลับสีมันก็ได้80,000 มันก็2 80,000 บาท30,000 ถึง86,000แล้วค่ะมันลงราคาเปลี่ยนกับโรงมันก็ได้มันก็2 80,000 บาท30,022นั่ง3ขายค่ะ ตลอดการเดินทางกับ16,000 บาทที่หมายเลข30,022ค่ะ30,022ประมาณ86,000 บาทขอบคุณค่ะมาเลยค่ะสำหรับเราวันนี้21ค่ะมาดูแบบวิสาชิกค่ะสำหรับไม่กระทับนะคะสำหรับคันนี้ค่ะรถจดทะเบียนมาในปี99กับย2,800 ซีซีค่ะต้องลูกค้าแบบไม่มีบัตรนะเจ้าหน้าที่สภาพประชาชนดูกรณีค่ะคันที่เข้ามาเป็นเรื่องบริการเต็มเปลี่ยนสีมาลงเล่นแล้วนะคันนี้นะคะปกติต้องแต่ไม่ได้ประเด็นมากนะคะสำหรับคันนี้ตัวรถค่ะเป็นรถโฟล์ไลท์ค่ะ มาค่ะ21ตัวประกันมิตซูบิชิคันนี้กับสตาร์ด้าคันนี้เป็นไบค์คัพท็อปนะคะกับจูโทน่าคันนี้ค่ะจดทะเบียนในปี99 2,800 ซีซีคันนี้ค่ะแต่สภาพประชาชนเราทุกคนเองกันก็ไปทุกประเดิมเป็นเปลี่ยนสีมาลงเล่นแล้วค่ะไม่มีแวะก้าวขยายปีคันนี้80,000เราจะไม่ค้างต่อกันมา หนึ่งท่านเลยไหมเข้ามาแล้ว2 ท่านรับไปเลยที่80,000เราจะเปิดนะคะทุกท่านค่ะลูกค้า1 ท่าน ขอบคุณมากค่ะถ้าเข้ามาแล้วก็เชิญค่ะกับซีคาราเมลแล้วกันกับซีซึ่งตัวจะมาได้กับซีกับโรงกันโรงกันนะคะเปลี่ยนแล้วค่ะประกาศซึ่งต่อไปต่อมารวมกันได้ค่ะ80,000 บาทค่ะกาแฟกาแฟมาได้1กาแฟมาได้2 80,000 บาท90,000ราคาเปลี่ยน92,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ92,000 บาท92,000มาได้1 92,000มาได้2 94,000ราคาเปลี่ยน94,000มาได้1 94,000มาได้2 96,000แล้วค่ะกระโดดก็ประมาณได้1 96,000มาได้2 96,000 บาท30,036นั่งเปลี่ยน98,000ราคาเปลี่ยนค่ะ90,000 บาทราคาธรรมดา1 90,000 บาท2 100,000ราคาเปลี่ยน10 บาท10 บาทได้1 10 บาทได้2 100,000 บาท30,036นั่ง3ขายค่ะ แล้วก็ท้ายค่ะเดินรวม1 สถานที่มาเลข30,036 30,036ประมาณได้1 สถานขอบคุณค่ะมาเลยค่ะกับ22ค่ะ22กับบริการมาตลอดเลยค่ะสำหรับคันนี้เพื่อเติมด้วยไปเครื่องโชว์และเพิ่มเติมกับบริการด้วยนะคะวันนี้นะคะลำดับที่22วันหน้าออเดสค่ะจดทะเบียนที่2,700นะคะ1,600 ซีซีประกันแบบไม่มีร้านค้าแต่สภาพการไม่ใช่คนทุกกรณีคันคู่ใหม่จะได้รับรายการโชว์โดยคันนี้ไปเครื่องโชว์นะคะตัวรถเป็นเพียงออโต้ค่ะ มาค่ะ22ตัวประกันเลยคันนี้กับรถโคราอัลติสคันนี้มี0.7เข้ามาตรวจและเป็นเกียร์ออโต้คันนี้คนขับไม่มีร้านขายสภาพรับชมการตรวจทุกกรณีเป็นผู้ใหม่ก็มาเดิมรายการสับรถใส่เครื่องโชว์ค่ะอันนี้ออโต้นะคะนอกจากนี้มีสำหรับวันนี้ราคาเริ่มต้นที่70,000 บาท เราจะไม่ค้างจะเป็นมา มีการรับประกันราคารับไป70,000 บาทคันนี้ค่ะ22ตามบริการกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะชมกันได้ค่ะลูกค้าชมต่อสอบสำหรับเราได้มั่นใจแล้วยาวราคาเข้ามา ใช่แล้วนะคะแต่ถ้ารับไหมคันนี้ค่ะ70,000 เราได้เปิดราคาเลยนะไม่ต้องรองค่ะ มีการแต่ถ้าไหม70,000ถ้าไม่รับผ่านก่อนนะ70,000 บาทถ้าไม่มีไหนผมก็รับมาลงกันครั้งที่1คันที่2บาทนะบาทคันที่3ค่ะ ตัดเลยค่ะมาเลยค่ะต่อไปนะคะที่จะไม่ต้องมาสมัครเลยคันนี้ลำดับที่23ค่ะกับวิศวเชียร์แสดงเป็นราคาคันนี้คือรถคันนี้นะคะเราชมทะเบียนมาในปี2001แต่ไม่จำหน่ายเครื่องยนต์อยู่ที่2,800 ซีซีนะคะคันนี้เป็นราคาแบบไม่มีรัฐเจ้าขายจากสภาพไม่รับผิดชอบกระโดดทุกกรณีนะคะตัววันนี้ต้องหนักการเรื่องคันนี้ค่ะคันนี้แมนนวลจะมีได้กับกระจกไฟฟ้าค่ะ แล้วค่ะ23ตัวบริการสตาร์ด้าเมกาคันนี้ทูโกนนะคะมี2,800 ซีซีค่ะประกอบกับไม่ค้าแต่ในสภาพรับชมการตรวจทุกกรณีคันนี้ค่าขยาย1,100 กว่าบาทด้วยนะคะคันนี้เครื่องปกติไหมคะเครื่องปกตินะอันนี้เป็นรถโฟล์ไลท์เครื่องปกติค่ะคุณลูกค้าคะแอร์เย็นไหมคะไม่เย็นค่ะแอร์ไม่เย็นนะคะคุณลูกค้าเครื่องยนต์ปกติแอร์ไม่เย็นสตาร์ทติดขับได้ราคาเริ่มต้นที่60,000 บาท เราจะไม่ค้าง6,000 บาท 60,000ถึงท่านไหน60,000ขอบคุณมากค่ะเอาไป2ราคาเป็นซึ่งต่อมาได้เป็น2ราคาเป็นราคาเป็น2เอาไป4,000 บาทซึ่งต่อไปต่อมาได้ขอบคุณราคาเป็นราคา70,000ค่ะ70,000ราคาเป็นซึ่งต่อไปต่อมาได้74,000แล้วค่ะ74,000 78,000 78,000 บาท80,000แล้วค่ะ80,000 บาทกับ2,000 บาทกับ2,000นั่นเป็นเลยค่ะเป็น10,000ราคาเปลี่ยนกับ6,000แล้วค่ะ86,000นะคะก็ไปเชิญค่ะ8,000 บาทกับประมาณได้8,000 บาทได้2,000 บาทราคาเปลี่ยนกับแบบราคาได้1,000 ราคาเปลี่ยนแล้ว92,000แล้ว
ไหน4,500 บาทถ้าไม่มีคันเดิน คันหนึ่งค่ะ 4,500 บาทผ่านสอง ผ่านสอง 4,500 บาทแล้วผ่านกลุ่มที่3จ้า ถัดไปค่ะ รับไหมคะ ผ่านไปแล้ว สักครู่ค่ะ1,000 ลูกค้าสำหรับคะแนนเด่นราคาไม่ไหวเลยค่ะ 1,000มาแล้วมาในเชิญค่ะ45,000ไม่เป็นไรค่ะตรงนั้นได้เลย45,000มาแล้วมาในเชิญค่ะ45,000ซึ่งต่อไปเราก็ได้ค่ะ45,000 45,000 บาท45,000 บาทด้านหนึ่ง45,000 บาทด้านสอง45,000 บาทลูกค้า30129นำ3ขายค่ะ 45,000 บาทค่ะได้30,129นะ30,129รวมได้45,000 บาทขอบคุณค่ะสนใจไปไหนนะคะมัชนะสามารถกระเบิดราคาได้เลยนะเป็นลูกค้าเนื่องจากเมื่อผ่านไปแล้วนะคะเราจะปรับขึ้น1ไม้2,000 บาททันทีเลยนะคะมาเลยค่ะมาชมกันต่อเลยเป็น25เป็นสื่อที่ขายในการสมัครแท็กคาเลนเดอร์จะได้เป็น2ภาษีกับไม่ต้องค่ะ3,000 ซีซีบนบนค่ะแต่ไม่มีบัตรค่ะจะหาการสภาพได้รับผิดชอบตลอดทุกกรณีอันนี้ไม่มีบัตรคัดนะนอกจากจะบริการไฟเครื่องโชว์ด้วยนะคะมีล้อแม็กค่ะแม็กไลเนอร์แกนธรรมดาคันนี้กระจกไฟฟ้าค่ะ มาค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะเราต่อไปมาดูคันนี้ค่ะลำดับที่25คันนี้เราซื้อจากคัสเปคค่ะนะคะไฮไลเนอร์มี2,400 3,400คันนี้ประกอบกับไม่เป็นรับแต่สภาพรับผิดชอบตลอดทุกกรณีค่ะไม่มีบอกครับต้องเติมจากบริการว่าไฟเครื่องโซนนะคะถ้าเกิดย้ายทีคันนี้ราคาเริ่มต้น120,000 บาท รับไปไหมคะ120,000ค่ะ เราไปได้ถ้าเกิดรับไหม120,000ถ้ารับได้เดือนละครับเข้ามาได้เลยนะคะหรือกดเข้าร่วมประมูลให้คนส่งทราบก่อนนะคะว่าลูกค้านะคะสนใจหรือตรวจสอบสภาพตัวรถอยู่นะคะคนส่งจะได้รอคุณลูกค้าตรวจสอบสภาพตัวรถนะคะ ใช่แล้วค่ะจะได้ให้เป็นในการชมนะคุณลูกค้าสนใจกันไหนก็มาดูมาชมก่อนได้ ใช่แล้วค่ะมีไหมคะแต่ถ้ารับไหม120,000มีไหมคะแต่ถ้าไหม120,000เครื่องปกติไหมคะเครื่องปกติไหมคะคุณลูกค้าเครื่องปกติไฟเครื่องโชว์แอร์เย็นไหมคะเย็นค่ะแอร์เย็นค่ะคุณลูกค้าอันนี้รับเลยไหมถ้ารับยืนยันมาเลยค่ะ120,000 มาเลยค่ะคุณลูกค้า120,000 บาทยาวราคาก็มาเลย มีไหมคะแต่ถ้ารับไหม120,000 บาทกดได้เลยไหมคะกดได้เลยไหมคะเข้ามาแล้วกดเลยไหมคะคุณลูกค้าหรือท่านไหมคะ120,000ผ่านไปแล้วเรียกเข้าใหม่ปรับขึ้นแล้วนะ ผ่าน3ปรับขึ้นเลยนะ2,000 บาทคุณลูกค้าแล้วได้1,000 ขอบคุณมากค่ะ120,000กดมาแล้วขอบคุณมากค่ะให้มาแล้วก็ในเชิญค่ะสนุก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 ด้านหนึ่งสนุกด้านสอง120,000 บาทคุณลูกค้า2,000ราคาเปลี่ยนราคาสนุก2 บาทสนุก2 บาทด้านหนึ่งสนุก2 บาทด้านสอง120,000 2 บาท30,168นำ3ขายค่ะ เอาราคาในราคา130,000 บาทนะคะชื่อมาได้30,168ค่ะ30,1ราคาประมาณได้130,000 บาทขอบคุณค่ะมาเลยค่ะต่อไปลากชมประมาณนะคะสนใจกันไหนก่อนเข้ามาดูข้อสำเนาระบบก่อนหน้านะลูกค้าก็สนใจทราบว่าสนใจกันไหนอยู่นะจะได้ให้เวลาในการชมรถนะจะได้ไม่พลาดโอกาสในการประมูลซื้อค่ะมาเลยคันนี้รอบที่26ค่ะลากชมประมาณให้สันซันนี่ค่ะซันนี่คันนี้จะเป็นในปี2000กับประกัน1,100 ซีซีค่ะต้องการแบบไม่มีร้านขายจะเช่าไม่รับชมรถดูกรณีคันคู่มาเป็นในผู้ดำเนินการชมรถนะคะติดตั้งแก๊สมาอยากให้จ้างหลงเงินคันนี้แล้วเป็นเกี่ยวออโต้ ต่างมาดูวันนี้26นิสสันซันนี่ค่ะซันนี่ซูเปอร์โซลคันนี้นะคะมี2,906ค่ะเราเป็นเกี่ยวก็นะคะคันนี้ค่ะคันนี้คือราคาปรับไม่แพ้แต่จะสามารถรับซื้อการโอนทุกวันนี้นะผู้ใดผู้มาเดิมในการสำรวจที่ตั้งใจถามมาที่ลงเล่นค่าดำเนินการอีกครึ่งเดียว50%เท่านั้นนะรถตั้งใจเข้ามาค่าบอกแรงมีเซ็นก็มีด้วย10,000 บาทบนเดียวค่ะอันนี้ถึงขั้นต้องไปไหมคะ10,000 บาทรถตั้งใจเข้ามานะคะเครื่องหมุนนะคะอันนี้นะคะรถนั่งซูมเข้ามาเครื่องหมุนนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปได้ค่ะอันนี้2อันนี้10,000 บาทคนเดียว10,000 บาทถ้ามีแต่กดเข้าระบบเข้ามาดูเข้ามาโซนกดได้น้ำหนักครั้งที่1คันหนึ่ง2บาทถ้าไม่มีน้ำหนักครั้งที่3ค่ะ ถัดไปค่ะ ลำดับต่อไปที่จะขับเครื่องเข้ามานะคะลากจูงมาเช่นกันนะคะสนใจกันไหนถ้ามาดูว่าชมกันได้หรืออยากดูจะไหนเพิ่มเติมแต่ข้อมูลในการตัดสินใจพิมพ์แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้ลำดับที่27ค่ะลากจูงเข้ามานะคะมาดูก่อนที่3ซันนี่คันนี้นะคะซันนี่มีโอคันนี้ค่ะลำดับที่27จะเป็นในปี2002แบบที่1,600 ซีซีค่ะก็ราคาแบบไม่มีแบบนะจ้างราคาไม่ได้ชอบโปรโมชั่นเลยนะคะสำหรับคันนี้ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้กระจกด้านหน้าแตกเป็นจุดนะคะต้องเติมจากบริการกระจกด้าน
จุดด้วยนะคะอันนี้ราคาเริ่มต้น35,000 บาท เราก็ไม่รับสามหมื่นห้า มีไหมคะจะรับไหม35,000 รถซับติดนะลูกค้าแต่ว่าเพียงไม่วิ่งค่ะ มีไหมคะแล้วนะคะจะรับไหม35,000ดูก่อนได้เลยจะรับเสร็จกันนะคะคุณลูกค้ามีไหมคะจะรับไหม35,000มีไหมคะแล้วนะคะจะรับไหม35,000 บาทต้องมีไหนเราไปดูว่าโครงการครั้งที่1คันหนึ่งค่ะ ครั้งที่2 สองค่ะ ผ่านไปเลยค่ะ ค่ะค่ะ มาเลยค่ะต่อไปชมต่อแบบ28ตามมาตรการนะคะขับเคลื่อนเข้ามากันแล้วนะในมอเตอร์วีโก้ค่ะวีโก้ขับวันนี้จัดเป็นปี2005กับเครื่อง3,000 ซีซีประกอบแบบไม่มีแบบนั้นจะเป็นลักษณะการรับผิดชอบกรณีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขึ้นมาใหม่เป็นเรื่องรายการเต็มติดตั้งการงานจ้างของเราค่ะวันนี้เป็นเครื่องเป็น2 เจสันนะคะสำหรับคันนี้แต่ว่ามีน้ำหนักแต่ในเรื่องมันในทางค่ะอย่าต้องขับกระจกไฟฟ้าค่ะ มาค่ะเป็นประจำวันนี้28ตามรายการแต่ตั้งแต่วิโก้ขับวันนี้นะคะปี2500 ซีรถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะและแม่มี USB นะคะประบบขับแบบไม่มีแวตประบบขับแบบไม่มีแวตนะคะหากเป็นสภาพการรับผิดชอบการโดยทุกกรณีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะท่านผู้ใหม่ผู้มาดำเนินการติดตั้งแกนเตาเริ่มแล้วเปลี่ยนข้างมาเป็น2 7สั้นคันนี้ค่ะนอกจากนี้มีด้วยตรวจสอบกันด้วยนะคะแล้วก็ที่150,000 บาท เราไม่550,000 มีในการติดตั้งอะไร150,000ถ้าเราได้เดือนละก็มาค่ะ150,000 ใช่แล้วค่ะถ้าไม่สนใจคันนี้อยู่ก็มาดูเข้ามาชมกันได้เลยค่ะ ใช่ค่ะรับเป็นค่าเดินทางไฟ150,000มีไหมคะรับเป็นค่าเดินทางเลยไหมคุณลูกค้า150,000มีไหมคะ150,000มีไหมคะกดเข้าร่วมประมูลกับเราไว้ก่อนได้เลย150,000 บาทมีไหม150,000รับไปไหมคะ150,000ถ้าไม่รับจะผ่านนะคะมีไหม150,000มีไหมคะ150,000 บาท150,000 บาทถ้าไม่ได้ต้องมาดูว่าประสบการณ์ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ค่ะ ได้ค่ะน้องเลยค่ะต่อไปลำดับที่29ตามบริการกับเพื่อนร่วมงานค่ะเรียงแบบเดียวกันวันนี้323i รถจดทะเบียนมาในปี2004นะคะกับเครื่อง2,400 ซีซีแล้วก็ทำแบบไม่มีการขายเจ้าหน้าที่สมาไม่รับผิดชอบกระโดดผู้กรณีค่ะเลขเครื่องไม่ตรงนะวันนี้เลขเครื่องไม่ตรงเจ้าหน้าที่สมาไม่รับผิดชอบกระโดดผู้กรณีค่ะหาขึ้นมาวันนี้เพื่อประกาศเฉลิมคันนี้ไม่มีคันเขตด้วยนะรถเป็นเกียร์ออโต้ มาทำอะไรกันต่อเลยนะคะ25ตำรการเรียนรีวิว323ไงนะคะวันนี้เป็น24สมัครเซอร์ซีซีออโต้ค่ะระบบขับออกไม่รับแต่สมาร์ทรับสมัครทุกกรณีเล่นเครื่องไม่ตรงแต่สมาร์ทมาทำสมัครโดนนะคะท่านผู้ใหม่ผู้มาเดินสำรวจและไม่มีกันเทปค่ะคันนี้ราคาเริ่มต้นที่140,000 บาท มาเลยค่ะสักเสียค่ะวันนี้ก็ไปรับได้งานราคาเข้ามา ใช่แล้วนะคะแต่ถ้ารับไม้ใน140,000รับไปไหมคะแต่ถ้ารับไม้140,000อันนี้เลย มีไหมคะเบียร์กับเบียร์ค่ะ323i มีไหมคะแต่ถ้าไม้140,000รับไปไหมคะแต่ถ้ารับไม้ใน140,000ค่ะรับไหมคะมีไหม140,000 140 บาทก็ไม่มีผ่านเลยค่ะ140 บาทแล้วผ่านไปแล้วที่3ค่ะ ต่อไปค่ะสมการค่ะ30ตามบริการค่ะมาดูมาชมกับวิสติแม็กที่แม็กสเปซค่ะสำหรับวันนี้จัดเต็มวันที่2003นะคะกับเครื่องคดีที่3,000 ซีซีค่ะอันนี้บางคำถามแบบไม่มีแบบนะเจ้าหน้าที่สมาไม่รับผิดชอบกระโดดทุกกรณีค่ะทางขึ้นมาวันนี้ไม่รับรายการเต็มเสริมข่าวมาให้เจ้าของแม็กค่ะกระจกมาข้างซ้ายหักชำรุดกระจกประตูซ้ายชำรุดนะคะสำหรับวันนี้ตัวรถมีน้ำหนักแข็งและเนื้อลงมาหลังนะคะตัวรถเป็นเพียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าค่ะ อากาศ30ตำรการเลยนะสำหรับวันนี้สตาร์ทติดกับข้อมูลในกับสื่อต่างสเปคค่ะวันนี้กับ SRV ค่ะที่มีใน2003 กับเกียร์ออโต้นะคะแต่นี้ค่ะระบบขับไม่แล้วแต่จะสามารถรับชมการโดยทุกกรณีกับผู้ใส่ผู้มาเดินรายการเต็มค่ะเสริมจากไม่ได้ตั้งหลงเว็บกระจกมองข้างซ้ายหักชำรุดกระจกประตูซ้ายชำรุดด้วยค่ะและอันนี้แฝงขนน้ำมันเข้าหลังของโรงงานนะถ้าสนใจเป็นคันนี้ค่ะราคาเริ่มต้นที่90,000 บาทรับไหมคะ90,000 บาทถ้าจะราคานี้แล้วยืนยันราคาได้เลยขอบคุณมากค่ะ90,000 บาทถ้าราคามาแล้วก็เลยเชิญก่อนได้ค่ะ90,000 บาทมาแล้วก็เลยเชิญก่อนได้เลยค่ะ90,000 บาท90,000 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 บาท30,000 68นะคะ90,000 บาท1
100,000 บาทมีไหมคะแต่ถ้ารับไหม100,000 บาทมีไหมคะมีไหมคะแต่ท่านไหม100,000 บาทดูแล้วก็จะได้ยืนยันราคามาได้ค่ะ100,000 บาทแสนเดือนแล้วนะถ้ามีไม่ได้ก็ต้องมาดูก็มาชมต้องมาได้บัตรรางวัลที่1บัตรรางวัลที่2บัตรรางวัลที่3ค่ะไปค่ะมาค่ะต่อไปนำรถมาได้เลยนะคะไม่ใช่ต่อเลยค่ะเข้าใจค่ะถ้ามาดูข้อชมรายระบบได้เลยนะลูกค้าตรวจสอบสภาพรถถ้าแน่ชัดแน่ใจกันได้มั่นใจแล้วยืนยันราคาได้อันนี้มาชมต่อ33แล้วก็มาล้อคันนี้กับหน้าแอร์พอร์ตนะคะสำหรับคันนี้ค่ะรถจดทะเบียนในปี99กับราคา2,200 ซีซีค่ะเปลี่ยนสีมาลงหน้าต่างคันขึ้นใหม่กันในเรื่องบริการเต็มนะสำหรับคันนี้รถธรรมดาค่ะ33กับบริการกันเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้กับหน้าค่ะคันหน้าแอร์พอร์ตคันนี้ปี99 2,200 ซีซีรถเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะเป็นสีมาลงเรียบร้อยคันขึ้นใหม่ก็เป็นบริการเต็มค่าดำเนินการคิด50%ขึ้นเดียวเท่านั้นนะคะถ้าขอย้ายมีราคาคันนี้ค่ะรถสตาร์ทติดกับได้นะอันนี้10,000 บาทรับไปเลยนะคะ10,000 บาทแอร์ก็เย็น10,000 เดียวเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขอบคุณมากค่ะ10,000 บาทก็ราคาแล้วสตาร์ทติดกับได้นะ10,000 1 บาท1 วันก็ได้1 วันก็ได้12,000แต่ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ12 บาท12 บาท12 บาทราคาเปลี่ยนแล้วค่ะนั่นเป็น10 บาท1 มันก็ได้1 มันก็ได้2นี่เป็น10 บาท30,029นำ3ขายค่ะ10,000บาทมาได้30,029โปรได้10,000 บาทขอบคุณค่ะแล้วมาค่ะสำหรับต่อไปที่34ทำบริการนะคะสตาร์ทติดขับเข้ามาชมต่อเลยยังไม่เสร็จในงานค่ะนี่ขอให้อันนี้กับเป็นสเปซหลักนะจะเป็นปี2001กับเพียง3,000 ซีซีค่ะแต่รถยนต์มานานนะคันนี้กระจกด้านหน้าแต่ราวนะคะรับการบริการนี้34คันนี้กับอิซูซูค่ะสเปซค่ะคันนี้กับสูงแต่ก็หายนะคะปี2001 3,000 ซีซีมากกว่าย้ายปีด้วยสำหรับคันนี้ค่ะราคาเริ่มต้นที่50,000 บาทกระจกแตกร้าวค่ะกระจกแตกร้าวและเปลี่ยนพวงมาลัยมาด้วยค่ะกระจกแตกร้าวนะคะเปลี่ยนพวงมาลัยมาด้วยนะคันนี้รับเลยไหม50,000 บาทมีไหมคะรับการยาประกันเข้ามาเลยค่ะรถน้ำรถสตาร์ทติดขับเข้ามามีไหมคะคันนี้มีไหมเครื่องปกติไหมคะเครื่องปกติแอร์เย็นไหมคะแต่ไม่ฉ่ำมากค่ะเย็นค่ะพอเย็นค่ะอันนี้ดูนี่คะอันนี้5,000 บาทแล้วนะคะซึ่งต่อไปต่อมาได้ค่ะ5,000 บาทราคาเป็นแล้วค่ะ5,000 บาทเป็นราคาเป็นแล้วค่ะ6,000 บาทซึ่งต่อไปต่อมาได้ค่ะ6,000 บาท6,000 บาท6,000 ราคาเป็นแล้วค่ะ6,200 6,200 บาท6,400 ราคาเป็นแล้วค่ะ6,400 6,400 บาท6,400 บาทก็เปลี่ยน6,600 ราคาเป็นแล้วค่ะ6,800 ราคาเป็นค่ะ6,800 บาท6,800 7,000 บาทก็เปลี่ยน7,000 บาทนับ2 70,000 บาท30,183 7,200 ค่ะ7,200 บาท7,200 บาทก็เปลี่ยน7,200 7,400 บาท7,400 แล้วค่ะ7,000 บาท7,000 บาทก็เปลี่ยน7,000 บาท2 70,000 บาท30,183 บาทค่ะ7,000 บาท7,000 บาทก็เปลี่ยน7,000 บาท2 70,000 บาท30,187เปลี่ยนค่ะ8,000 บาท8,000 บาทก็เปลี่ยน8,000 บาท2 80,000 บาท30,0953ขายค่ะ8,000 บาทที่มาให้30,095แบบมาได้ไหมคะ8,000 บาทขอบคุณค่ะมาเลยต่อไป35ในบางซิตี้ค่ะซิตี้ไทยซีจดทะเบียนมาในปี2000ค่ะกับเรื่อง1,500 ซีซีอันนี้ล้อแม็กแค่2 ล้อนะในเดือนละ3 ปีไม่มีเป้ากุญแจนะคะและคันนี้ประตูสำหรับวันนี้ไม่มีเป้ากุญแจประตูขวานะคุณลูกค้ารถยนต์ธรรมดามาค่ะมาดูต่อเลย35กับบริการคันนี้กับหน้าค่ะซิตี้ค่ะซิตี้ไทยซีคันนี้เนี่ยค่ะปี2000พวกมันน่ารถเป็นเดือนธรรมดาค่ะล้อแม็กไม่ครบนะคะทะเบียนรถสิบกัน3 ปีไม่มีเป้ากุญแจประตูขวาค่ะถ้าตกย้ายปีนะ10 ราคานี้ราคาเริ่มต้นที่20,000 บาทรับไปไม่น่า2,000 บาทสามารถติดขับได้ใช่แล้วนะคะแต่ถ้ารับไปไม่น่า20,000ก็ได้ติดมาเลยค่ะ20,000 บาทมีไหมคะติดราคา20,000มีไหมคะราคาติดราคา20,000ค่ะมีไหมคะ20,000 บาท20,000 บาท2,000 บาทถ้าไม่ได้กดเข้ามาดูคุณผู้ชมเลยต้องมาได้ตั้งแต่ครั้งที่1ครั้งที่5ครั้งที่2ครั้งที่3ค่ะไปค่ะมาทำต่อไปนะคะไม่ใช่มาต่อเลยค่ะวันนี้มาดู
ห็นไหมคะเป็นท่านไหนเราเป็นในท่านเป็นสายปากคุณต้องมาดูว่าประสบก่อนได้เลยถึงท่านไปไหมคะมีไหมเห็นไหมคะเห็นไหมคะเราเป็นท่านเป็นท่านไหนเก่งสายปากถ้าไม่มีท่านใดถึงต้องมาดูว่าประสบประสบการณ์ครั้งที่หนึ่งผ่านครั้งที่สองค่ะไม่มีท่านผ่านครั้งที่สามค่ะมาได้ค่ะมาเลยค่ะต่อไปง่ายจังเลยเช่นกันค่ะมาชมต่อเลยนะคะวันนี้ที่ตัดเข้ามานะลากตัวมาประมาณที่39สักครู่หยุดมาเลยค่ะตอนนี้ลากตัวเข้ามาอันนี้นะคะครั้งที่39ค่ะลากตัวเข้ามาเราซักไม่ติดนะคะเราซักไม่ติดค่ะได้ปัญหาตรงนี้นะคะครั้งที่39ไม่ซูชิไลเซอร์จะเรียกไม่2 2 1,600 ซีซีค่ะเอาค่ะแบบไม่มีการจ่ายแต่ซ่าเราไม่ชอบต่างมีกรณีนัดผู้ชายในเรื่องบริการเต็มสามารถให้ตัวรถและเครื่องไม่ชัดเจนนะคะตรวจสอบไม่ได้อันนี้ลากตัวเข้ามากับรถที่ธรรมดาค่ะมาค่ะไปดูต่อเลยนะคะใน39กับบริการจะต่อเลยค่ะบริการมิซูบิชิไลเซอร์ในที่2 2ก็รถไม่ยังบริการเรากับเราไม่ได้เป็นสภาพรถเชื่อมรถทุกกรณีถ้าผู้ใดก็เดินทางเป็นสภาพเล็กๆไม่ชัดเจนตรวจสอบไม่ได้ลากตัวเข้ามาค่ะสมาร์ทไม่ติดเครื่องยนต์ไม่มีกำลังอัดนะคะอันนี้ค่าของไว้มีด้วยสำหรับอันนี้5 หมื่นบาทมีไหมคะเราได้50,000มีไหมคะเราได้50,000เลยไหม50,000 บาทค่ะมีไหมคะเราไปถึงได้ไหม50,000 บาทเราได้แกเราไปทดสอบได้เลยนะคะ50,000 บาทมีไหมคะถ้ามีกฎข้อว่าประเมินก็ประเมินผู้ส่งของหานะมีไหมมีไหมคะมีไหมคะเราไหน50,000ถ้าไม่มี1,000ถ้าไม่มี2ที่3จ้าได้ค่ะมาค่ะมาชมกันเลยค่ะวันนี้เราที่40กันแล้วนะคะ40 30ผักเข้ามานะคะสำหรับคันนี้ค่ะมาดูกันที่3ค่ะที่3เซนติซูเปอร์นีโอวันนี้จะเป็นปี2001นะแต่เป็นยอด1,600 ซีซีกำลังถ่ายแบบไม่มีแบนค่ะเจ้ามาจากสภาพเราไม่ใช่คนละตัวกรณีนัดคู่ตัวใหม่กระเรียนราคาเต็มติดตั้งกันมาจ้างตรงนะคะวันนี้เราเกี่ยวกับโต้มาค่ะมาดูต่อเลยนะ40กับบริการที่ซันนี่คันนี้กับซูเปอร์นีโอค่ะปี2001ค่ะถือว่าเป็นยาวต้องระบบกับความไม่เป็นไรค่ะเป็นสภาพเราไม่ใช่การตัวกรณีกันคู่ใหม่คู่เดิมรายการเต็มติดตั้งกันมาแจ้งตรงกันแล้วค่ะถ้าต่อไปปีคันนี้ค่ะราคาเริ่มต้นที่35,000 บาท35,000 บาทน่าจะราคานี้ไหมคะถ้าเข้าใจแล้วติดราคาได้เลยถึงท่านไหนขอบคุณมากค่ะ35,000ถ้าได้ประมาณแล้วซึ่งต่อไปต่อมาได้ค่ะ35,000มาแล้วก็ไปเชิญต่อได้เลยนะคะ35,000 บาท35,000 บาทก็ได้35,000 บาทก็ได้35,000 บาท7ราคาเป็นแล้วค่ะ37,000ซึ่งต่อไปต่อมาได้ค่ะ37,000 39,000 39,000 บาท39,000 บาทก็ได้39,000 บาทก็ได้39,000 บาท30,101นี่นะ3ขายค่ะ39,000 บาทที่มาได้30101ค่ะ30101เรามาได้39,000 บาทจากคุณค่ะมาแล้วต่อไปลากจูงเข้ามานะคะสำหรับคันนี้นะคะ41ลากจูงเข้ามากับราซิตี้ค่ะซิตี้มี4นะคะสำหรับนี้ก็มาที่41ค่ะจะเป็นภายในปี2001กับเรื่อง1,500 ซีซีโดยบริการแบบไม่มีการผ่านช่างอัตราสภาพไม่รับผิดชอบกับกรณีคัดคู่ใหม่จะเป็นเรื่องรายการแบบนี้ตัวธรรมดาค่ะมาค่ะมาดูต่อเลยนะคะใน11อยู่ในกับซิตี้เฟสซีในลากจูงเข้ามาค่ะประมูลขาต่อได้มีแวนภายในปี2001 ซีซีค่ะเริ่มเป็นเกียร์ธรรมดาภายในกระบวนการความเป็นเวลาภายในสภาพเราเชื่อมกับคนทุกกรณีค่ะถ้าช่วงไหนก็จะเดินบริการเต็มลากจูงเข้ามาอุปกรณ์เครื่องไม่ครบระบบไฟธนาคารค่าดำเนินการคันนี้50%เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่10,000 บาทราคาไม่ค้าง10,000 บาทโดยเดียวถูกไหมคะราคา10,000 บาทค่าดำเนินการเครื่องเดียวเท่านั้นค่ะใช่แล้วนะคะแต่ราคา10,000 บาทถูกไหมคะราคาราคา10,000 บาทหมื่นเดียวเท่านั้น10,000 บาทถ้าจะรับหน้าบัตรตัวที่1 10,000 บาทผ่าน2 10,000 บาทถ้าจะรับหน้าบัตรตัวที่3ค่ะได้ค่ะมาทำไมค่ะสมาร์ทเด็กขับเข้ามาชมต่อเลยนะอันไหนสนใจก็เริ่มมาชมกันได้เลยค่ะ
คุณค่ะถ้าทำมาแล้วสู้ต่อไปต่อมาได้ค่ะเสร็จแล้วมาแล้วก็ไปสู้ต่อได้เลยค่ะ120,000 บาท120,000 ให้120,000 บาทสู้ต่อที่ผิดราคาได้นะคะ122ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ122ราคาเปลี่ยน122 บาท122 บาท122 ให้122,000 บาท30,112นะคะ120,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ120,000 บาทสู้ต่อไปต่อมาได้120,000 บาท120,000 บาท120,000 ให้120,000 บาทก็ลูกค้า302,171 ขายค่ะ ตัวทางกันแล้วนะคะ120,000 บาทนะ302,17302,173ทำมาได้ค่ะ120,000 บาทขอบคุณค่ะมาเลยค่ะมาชมกันเลยวันนี้45ท่านเข้ามาก่อนนะคะวันนี้45ท่านล่างดิสทันตัวอีวันนี้นะคะเรามี12.13 1,000 ซีซีออโต้ค่ะอันนี้ถ้าปัญญาการใช้ต้องมีตรวจสอบกันด้วยแล้วก็เหลือมันจะต้องเก็บมาจ้างโรงเรียนแล้วนะคันนี้เราตั้ง100,000 บาท100,000 บาทมีไหมคะเราให้100,000 บาทสนใจก็มาเรามาชมค่ะตัวลูกค้า100,000 บาทวันนี้ออฟฟิศค่ะมีไหมคะอยากดูจะไหนทั้งหมดเป็นจ้างได้เลยมีไหมคะ100,000 บาทวันนี้45ท่านมาก่อนนะตัวลูกค้าอย่าลืมรถผิดคำค่ะรับได้ไหม100,000 บาทไม่มีท่านไหนเข้ามาดูว่าชมก็ผ่านแล้วนะ100,000 บาทไม่มีผ่าน1,000 บาทผ่าน2 100,000 บาทถ้าผ่านครั้งที่3ค่ะต่อไหมคะมาค่ะมาดูต่อเลย40วันตำรายการค่ะคันนี้กับอิซูซูค่ะดีแม็กกับโฟคันนี้ค่ะดีเซลดีคันนี้2,700กับเพื่อนกับคันนี้นะคะ3,000 ซีซีคันนี้กับคาร์เรนเดอร์ค่ะคันนี้3,000 ซีซีไฮเทคนะคะระบบขับออกให้เวลาค่ะดิสมาร์ทระบบการรถทุกบริค่ะมีนำร้านการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเครื่องมาเป็น2เซสชั่นค่ะแจ้งออกได้แล้วและสำเนาไม่ชัดเจนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะล้อแม็กไลเนอร์ค่ะล้อแม็กคันนี้ใส่หลังคามานะคะกระจกคันนี้ไฟฟ้าบันไดข้างค่ะรถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะมาเลยค่ะมาชมกันต่อเลย46ค่ะ46คันนี้กับมิสซูริแม็กนี่นะคะพอสิบตัวกับคาร์เรนเดอร์นะเป็นจาก2,700 ซีซียางแล้วก็ต่อสอบไม่อะไรก็จ่ายด้วยค่าขนย้ายการใช้ต้นมีค่ะที่สำคัญคันนี้เราต้องเก็บไอเจ้าหน้าที่สภาพไม่รับผิดชอบกับรถกรณีและเราต้องผ่านด่านไม่มีแบตนะราคาเริ่มต้นที่90,000 บาทมีไหมคะรับไหม90,000คันนี้เกียร์ออโต้3,000 ซีซีเกียร์ออโต้ขอบคุณค่ะก็ประมาณถ้าเปิดราคาเวลาไม่มากกว่านี้เสื้อราคาให้ไว้เลยค่ะถ้าเปิดราคาตอนนี้90,000 บาท90,000 บาทก็ประมาณนับ1ก็เลยวันนับ2ถ้ามาต่อนะคะที่หมายเลข302เราเป็นซื้อบัตรให้ไว้เลยนะคะถ้าเปิดราคาตอนนี้ก็มา2ก็มา2ก็นับ1เลย2นับ2 2เปิด2 บาทค่ะมาได้30,150ได้เปิด2,000 บาท3ขายค่ะต้องขายที่ราคา92,000 บาทที่คุณลูกค้า30,150ค่ะ30,150รวมได้ไป92,000 บาทขอบคุณค่ะมาค่ะ44กันต่อเลยนะคะคันนี้กับต้าในนามมิโก้คันนี้เป็นซีรีส์ค่ะกระบะตอนเดียวค่ะไม่ใช่เป็น2011กับไม่ยังเป็น2,700 ซีซีค่ะระบบขับออกไม่เป็นไรค่ะดิสมาร์ทระบบการรถทุกกรณีค่ะไม่มีฝาปิดท้ายนะคะสำหรับคันนี้นะคะคันนี้กับโปรเจนะกระจกหลุดค่ะมาเลยค่ะย้อนกลับมา44นี่ข้ามไปข้ามมากับต้ามีก็มาซื้อกันโปรเจค่ะจำเป็นปี2011นะคะสำหรับวันนี้2,700 ซีซีเครื่องเป็นเซนนะคะสำหรับวันนี้ประมาณแบบไม่มีรักค่ะเจ้าอาจจะสามารถรับผิดชอบกับรถทุกกรณีไม่มีฝาปิดท้ายถ้าคนย้ายก็จะต้องมีตรวจสอบด้วยนะคะราคาเราต้องที่80,000 บาทเห็นชัดไหมคะมีมาราคา80,000แล้วมาที่44ที่ข้ามไปข้ามมาแล้วนะคะท่านใดที่สนใจก็มาดูเข้ามาชมกันได้เลยค่ะมีไม้คันนี้นะคะ2.7 เครื่องเป็นเซนมีไหมคะคุณลูกค้าสนใจคันนี้อยู่ไหมสนใจก็มาดูมาชมได้ชมรอบกันแล้วค่ะมีไหมคะรับได้ไหม80,000 บาทมีไหมคะตามราคาคันนี้ค่ะไม่มีท่านใดที่มาดูมาชมขออนุญาตผ่านก่อนเลยนะตามราคานี้อยากให้ท่านสนใจรับ8,100 1,200 บาทตั้งขาดครั้งที่3ค่ะตามไปก่อนไหมคะเข้ามาก่อนได้เลยค่ะมาค่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับวันนี้47นะคะ47ค่ะมาในกระ
นี้เป็น4ประตูนะคะคันนี้เป็นแกรนิตนะคะคันนี้เป็นแกรนิต4ประตูค่ะไม่เซนติเมตร2,700กับเครื่องยนต์คันนี้2,800 ซีซีนะคะประกอบกับแม่ค่ะในสภาพการซ่อมกับประตูบริเวณกู้ไหลกู้บริเวณสำรุดไม่มีสติ๊กเกอร์แผ่นเบรกนะคะสำหรับมาคันนี้ไม่ได้จ้างลงเล่มค่ะสำหรับคันนี้นะคะกระจกไฟฟ้าเปลี่ยนพวงมาลัยมานะคะ มาเลยค่ะมาชมกันต่อ48ตัวบริการนะคะชาร์จติดผมก็ตามค่ะที่ส่งเช่นกัน1คันนี้ผู้ทองคันนี้พิจารณา1สำหรับ100 ซีซีตัวสอบไม่แห้และได้จ่ายโดยถ้าผลงานมาเช่นต้องมีค่ะที่สำคัญนะคะเราไม่เก็บอายจ้างกับสภาพไม่เราไปเช่ากับเราบริเวณนี้และต้องมาผ่านด่านแอคทีฟแอคนะ
ถ้าตลาดขายสองถ้าตลาดขายเป็นวันนี้ไม่มีคะแนนเสียใจรับไปนักขันครั้งที่3ค่ะไปก่อนค่ะมาเลยค่ะมาดูกันต่อนะคะอันนี้ล่างจูเข้ามาค่ะล่างจูเข้ามาลำดับต่อไปนะมาดูวันนี้ในลำดับที่52อันนี้กับฟอร์ดนะคะอันนี้กับฟอร์ดเลเซอร์ค่ะจะเป็นปี2600 cc นะคะล่างจูเข้ามาสตาร์ทไม่ติดค่ะตั้งราคาก่อนไม่แรงแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละตัวเลยไม่มีแบตเตอรี่ค่ะไม่มีกล่องซีดีค่ะคู่ไหนคู่เดิมรายการเรียนกระจกประตูซ้าย2 บานชำรุดนะคะเป็นรถล่างจูเข้ามานะคะอันนี้ค่ะอันนี้กับเกียร์ธรรมดาค่ะอันนี้52ฟอร์ดเลเซอร์ลากจนเข้ามาตัวสตาร์ทค่ะสตาร์ทไม่ติดนะคะ ลากจนเข้ามาตัวสตาร์ทไม่ติดระบบไฟมีปัญหาถ้าดำเนินการคิดเครื่องเดียวถ้าขนย้าย10,000 กว่าบาทนะตรวจสอบกันด้วยนี่ของกระบวนการแบบไม่มีแรงนะแล้วก็จะได้แจ้งการสภาพการชอบกับทุนบันดีค่ะตรวจสอบให้เหตุนะคะก่อนที่จะทำการประมูลอีกครั้งหนึ่งได้ด้วยตัวเองราคา 3,000 บาท3,000 บาทค่าดำเนินการเครื่องเดียวค่าขนย้าย10,000 กว่าบาทค่ะมีไหมคะ เราไม่นัด3,000 บาท3,000 บาทราคานี้ไม่มีท่านใดก็เลยประสบผ่านแล้ว3,000 บาทไม่มีพันหนึ่ง3,000 บาทผ่าน2 3,000 บาทไม่ได้เสียใจรับไปนักขันครั้งที่3ค่ะไปก่อนนะคะมาดูต่อเลย53ค่ะ53อันนี้กับระดับคอมพิวเตอร์ค่ะอันนี้เป็นเรียนระดับปี27,500 cc ค่ะแต่ผู้ใหม่ก็มาดำเนินการเปลี่ยนเครื่องมาเป็น273ค่ะเปลี่ยนเป็นเรื่องรถมาเดิมจะเป็นระยะ3ค่ะเป็นติดตั้งกันมาแจ้งยังเพิ่มแล้วอันนี้เป็นรถไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะค่ะ53กับระดับคอมพิวเตอร์เป็นจาก2,700 cc ค่ะเราสามารถได้จ่ายด้วยรอบงานปัจจุบันนี้ราคาเริ่มต้น 150,000 บาทอันนี้เติมแบตเตอรี่มาด้วยนะคะเติมแบตเตอรี่มาค่ะถ้าต่อจากบริการรถมีไหมรับไหม150,000มีไหมคะสนใจท่านไหนก็มาดูมาชมเลยค่ะคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดโอกาสในการประมูลซื้อค่ะมีไหม100,000 บาทไม่เป็นท่านใดค่ะมาดูมาชมเลยผ่านแล้วนะ100,000 บาทไม่เป็น1,100ผ่าน2 100,000 บาทราคานี้ค่ะไม่เป็นท่านใดสนใจรับไปถ้าผ่านครั้งที่3ค่ะไปก่อนนะคะมาเลยค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกำลังจัดลากจูเข้ามานะคะลำดับต่อไปนะคะมาค่ะมาดูวันนี้ค่ะลำดับต่อไปลากจูเข้ามาค่ะในแบบที่54วันนี้กับเชฟค่ะเชฟโรเลตออฟต้าค่ะจะเป็นปี2005เป็นวันนี้1,800 cc ค่ะเริ่มราคาไม่แพงค่ะจะสปาร์ตจะเป็นวันทุกวันนี้ค่ะสมาร์ทไม่ติดลากจูเข้ามาวันนี้นะคะรถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ54ค่ะลากจูเข้ามาค่ะลากจูเข้ามาเนื่องจากระบบไฟระบบน้ำมันมีปัญหาลากจูเข้ามาคันนี้ลำดับที่54เชฟโรเลตออฟต้าเป็นจาก2005 1,800 cc แล้วก็ลงค่ะแบบไม่มีการจ้างแต่สมาร์ทเราเป็นช่างกระโดดตัวนี้คันนี้นอกจากนี้มีนะ10,000 กว่าบาทที่จะต้องมาจัดมาต่อสัปดาห์1ก่อนที่จะทำการประมูลเริ่มต้นนั่นเองค่ะราคาเริ่มต้น 15,000 บาทเป็นไหมคะราคา15,000ตัวสาวก็ขายได้นะคุณลูกค้าว่าขายดีอันนี้สำคัญรถแต่ไอจ้างแต่สมาร์ทเราเป็นช่างกระโดดทุกกรณีรับไหมคะมีไหมถ้าไม่มีคันแล้วนะ10,000 บาทไม่มีคันหนึ่งคันเดิมคัน2แต่10,000 บาทไม่มีคันใดก็มาเร็วมาชมนักผัดครั้งที่3ค่ะไปก่อนค่ะมาเลยค่ะกำลังมาดูวันนี้ค่ะสตาร์ทติดกลับเข้ามานะคะสตาร์ทติดกลับเข้ามาระดับที่56วันนี้กับเบต้าค่ะอันนี้กับเบต้าเป็นน้องวีโว่ค่ะอันนี้กับวีโว่ครับค่ะจะเป็นในปี2010ถ้าเดียวกันที่3,000 cc ความเร็วของไม่มีแรงค่ะค่ะดัชนีระดับสกัดเราทุกกรณีเป็นแปลงหน้าเป็นตัวแชมป์มานะคะเปลี่ยนสีมาลงเล่มแล้วค่ะสำหรับเล่มเครื่องไม่ชัดเจนแล้วก็เติมกับบริการกระจกหน้าแตกราวทุกบาทนะคะอันนี้นะคะล้อแม็กแมนไลเนอร์ค่ะกระจกไฟฟ้าเปลี่ยนพวงมาลัยและหัวเทียมมาด้วยค่ะชมอะไรคะ56ข้ามมาก่อนนะมาต้าเมโก้นี่ก็คันนี้3.0ตัวนี้มีจาก2,400ต่อ2ไม่อะไรให้จ่ายก่อนที่จะทำการประมูลด้วยค่ะที่สำคัญรถเป็นเกียร์ไอจ่ายหลายต่อสภาพเราเป็นช่างกระโดดทุกกรณีและต้องเติมกระจกหน้าดาวกราวนะคะเปลี่ยนพวงมาลัยและหัวเทียมมาด้วยราคา1,500 บาทนั่นเลยไหมคะมีไหมคะเราไม่1,500ชมต่อ2ก็ลงกันได้ค่ะคุณลูกค้ามีไหมคะเราไม่ต้องเป็นเราไม่1,500มีไหมคะเราไม่สนใจทั้งหมดก็ส่งกันได้นะคะจะได้ไม่พลาดโอกาสในการประมูลซื้อค่ะมีไหมคะ1,500ถ้าเราได้ยังไงราคาได้เลยนะคะผ่านไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะต้อนราคามาแล้วมีมากกว่านี้เชิญเลยนะคะ1,500 บาทนะคะเปิดราคามาแล้วมากกว่านี้เชิญค่ะ1,500 สักวันนับ1นับ2นับ3 5เป็นบาทมาได้300บาท3ขายค่ะต้องขายที่ประมาณ1,500 บาทที่คุณค้า30,008ค่ะ30,008เราได้ไป1,500 บาทของคุณค่ะมาดูกันต่อคันนี้ลากจูงเข้ามานะคะลากจูงเข้ามาคันนี้ค่ะย้อนกลับมา55คันนี้กับมิตซูบิชิค่ะสปาร์ต้าค่ะเมก้าคันนี้กับกูโกนนะคะ
คนคำถามว่าการขายสมาร์ทโฟนที่เราดูในหรือในการลงเล่นแล้วมันก็หมายถึงคนเดินรายการเต็มในสมาร์ทลงเล่นแล้วค่ะเห็นเครื่องเดียวมาลงเล่นแล้วนะเป็นเรื่องมาเป็นหนึ่งยูเซอร์ค่ะและคันนี้สมาร์ทไม่ติดลากจูงเข้ามานะคะล้อแม็กแข็งแรงเนื้อค่ะประเด็นข้างคันนี้รถติดเกี่ยวแล้วก็เปลี่ยนพวงมาลัยมาด้วยค่ะย้อนกลับมาบอกไม่ได้ซื้อหน้าที่ข้างไม้ลากจงเข้ามาวิสุทธิราชวาคันนี้นะคะคันนี้เป็นคุณโรนะคุณน้าจะเป็นปี2001 4,000 cc แล้วก็การตรวจสอบไม่เห็นใบพัดบนย้ายด้วยที่สำคัญรถเป็นเกียรติไอเจ้าอาจจะสภาพไม่ต้องชักกระบอกรถกระดิ่งนะคะแล้วก็ผ่านแบบไม่มีบัตรค่ะลากจงเข้ามาเป็นรถสตาร์ทไม่ติดระบบไฟระบบน้ำมันมีปัญหานะราคาเราก็ที่50,000 บาทถึงกันไหมคะ50,000 บาทมีไหมลากจงเข้ามานะคะอาจจะสภาพไม่ต้องชักกระบอกรถกระดิ่งเลยระบบไฟระบบน้ำมันมีปัญหารถสตาร์ทไม่ติดมีไหมคะ50,000 บาท5,000 บาทราคานี้ไม่เป็นการเสียใจระบายหรือถ้าไม่ได้ผู้ชมและคนนี้ผ่านก่อนนะ5,000 บาทไม่ได้1,000ค่ะ2ค่ะ1 บาทถ้าผ่านคือไม่3ค่ะก่อนนะคะมาดูกันต่อเลยนะคะว่า17คันนี้ค่ะคันนี้กับเชฟค่ะเซฟเลตออมิโอค่ะจะเป็นการปี2011กับไม่กี่คันนี้1,600 ซีซีค่ะระบบขับออกให้กระตัดสภาพรถสภาพรถทุกรุ่นนี้ค่ะติดตั้งกันมาแจ้งยกคันนี้นะคะติดตั้งกันมาแจ้งของเล่นแล้วคันนี้ไม่มีแผ่นเขียนระบุรายละเอียดของตัวรถด้วยนะคะรถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะถ้าปัญหาไม่ใช่ต้องมีการตรวจสอบเป็นด้วยตรวจสอบไม่เห็นกันด้วยนะคะที่สำคัญเราเป็นเกียรติไอเจ้าอาจารย์สภาพเราไม่ทราบกำหนดบนกรณีเราต้องทำแบบไม่มีแว็กนะคะคันนี้ไม่มีแผ่นเขียนติดตั้งกันมาจ้างลงเล่นแล้วค่ะระดับที่57เชฟโรเลตอาวิโอราคาเริ่มต้นที่40,000 บาทเป็นท่านไหมคะเราไม่ครับลูกค้า40,000คันนี้เราเป็นสเปนเจอร์สเปนเครื่อง1,600ออโต้มีไหม40,000 บาทไม่น่าสนใจราคาไหมคะสนใจพวกเราก็จำกัดได้นะมีไหมคะ40,000ไม่น่าสนใจราคาหรือถ้ามาเดินก็มาชมเลยตรงนี้ยังผ่านก่อนนะขอบคุณค่ะ40,000 บาทตัวราคามาแล้วไม่มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ40,000 บาท10,000 บาท10,000 บาทนับ1 10,000 บาทนับ2 40,000 บาทไปได้30289นะ3ขายค่ะตัวขายที่ราคา40,000 บาทที่คุณลูกค้า30289ค่ะ30289โปรได้ไหมนะคะ40,000 บาทขอบคุณค่ะมาค่ะรถต่อคันนี้58ค่ะ58นี้กับเชฟโรเลตโคโรโดเอ็กซ์จากคันนี้นะคะจะเป็นอะไรปี2015กับก็อยู่ใน200 ซีซีระบบขับแบบไม่มีแว็กค่ะอัตราสภาพมารับช่วงระบบการโอนทุกกรณีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีแม็กไลเนอร์ค่ะใส่โปรเทคมานะคะอันนี้กระจกไฟฟ้าแอร์แบ็คคู่หน้านะคะอันนี้กระจกหน้าตัดจุดด้วยค่ะกระจกหน้าต่างเป็นจุดค่ะไม่ต้องใช้บริการด้วยนะสำหรับคันนี้ลำดับที่50 บาทเชฟโรเลตค่ะโคโรโดเอ็กซ์ค่ะเป็น75 2,500 ซีซีตัวรถเกียร์ธรรมดาคันนี้ก็มาถ่ายแบบไม่มีแว็กนะค่ะจะสภาพเราไม่ใช่กรณีถ้าปัญญาดีด้วยค่ะราคาต้อง210,000 บาทถึงท่านไหมคะมีไหมคะวันนี้เชฟอะไรตัวเราได้แคป2.5 LS ค่ะมีน่าสนใจรถไฟไหมคุณลูกค้า201สนใจก็ไปลงมาชมหน้าจะได้ไม่พลาดโอกาสในการโปรโมทซื้อนะเราทุกครั้งที่ผ่านไปแล้วเรียกกลับมาใหม่ปรับขึ้น1 ไม้ 2,000 บาทจากราคาเดิมนะคะมีไหมคะถ้ารับได้ยินราคาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะใช่แล้วค่ะมีไหมถ้าไม่ท่านใดสนใจรถไฟหรือเข้ามาเดินมาชมเดินผ่านแล้วนะ210,000 บาทถ้าไม่ผ่าน1ผ่าน2 210,000 บาทถ้าผ่านครั้งที่3ค่ะผ่านก่อนค่ะมาค่ะมาดูต่อเลยนะคะ59ค่ะ59คันนี้กับรถคอร์รูเดอร์ค่ะสเปียนกับปี2018เครื่องยนต์2,700 ซีซีรถไม่เหลือถึงได้กันมาลงเล่นแล้วแต่เป็นมีรอยฉีกขาดค่ะแจ้งว่าใช้ตั้งแต่9ประจำปี17พฤษภาคมปี61นะคะและจะเป็นครั้งแรก6 พฤษภาคมปี51ค่ะแจ้งอันนี้ว่าไฟเครื่องโซ่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ59 วัตต์คอมพิวเตอร์ปี78 2,700 ซีซีตัวนี้เป็นพลังค่ะถ้าสัญญาณการใช้ต้องมีตรวจสอบด้วยนะคะและที่สามารถตรวจสอบหมายเหตุอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะทำการประมูลได้ตัวนั่นเองด้วยรายได้ต้องหา210,000 บาทมั่นใจแล้วปิดราคาได้เลยนะคะมีไหมคะลูกค้า301คันนี้กำลังที่59คอมพิวเตอร์วันนี้มีท่านใดสนใจรับไปไหมคะมีไหมคะสนใจก็มาเดินเข้ามาชมค่ะเดี๋ยวจะดูจะไหนก็ตัดสินใจมาเป็นกระบวนการตัดสินใจค่ะมีไหมคะ301 310,000 บาทจะรวมกันแล้ววันนี้ท่าน
นี้ยืนยันราคาเลยไหม รับไปเลยนะคะคุณลูกค้ารับก่อนไปสุดก่อนเลยนะคะ มาเลยค่ะลูกค้าสั่งซื้อทองคุณค่ะต่อราคาร้านไม่มากกว่านี้เชิญเลยนะคะสัมภาษณ์ราคาตอนนี้ค่ะ25,000นับหนึ่งนับสอง25,000หมายเลข30290ค่ะนับ3ท้ายค่ะ ต่อไปที่ราคา2,500 บาทที่คุณลูกค้า30290นะคะ30290ของบริษัท2,500 บาทขอบคุณค่ะ61ต่อเลยค่ะ61จากอันนี้กับพันหน้าค่ะซีรีส์ไทย4ตัวนี้นะคะมีจะเป็น2พันกับก็ยังไม่ได้1,000 ซีซีค่ะบริษัทของไม่ปราคาจะซื้อมาหรือสักการะทุกวันนี้กันที่ไหนที่เดิมรายการเต็มค่ะรถเคยติดตั้งแก๊สมานะคะสำหรับคันนี้นะคะรถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ 61ตามรายการกันแล้วค่ะพันหน้าซิตี้ไทยซีจะเป็นไม่2,1,500 ซีซีออโต้ค่ะอันนี้ค่ะขยายไปด้วยกระสอบไม่เห็นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะที่สำคัญก็เป็นกันได้จ้างกับสมาชิกรับผิดชอบรถเพื่อกรณีระบบทางแบบไม่มีแบตค่ะราคา25,000 บาท หนึ่งครั้งไหมคะ25,000 มาเลยค่ะสำหรับข้างค่ะบริการสาติดขับได้แอร์เย็นค่ะมีหลังคากันแดดกันฝนลูกค้ารับไป25,000 รับไปเลยไหมคะคุณลูกค้าสตาร์ทติดขับได้ ใช่แล้วค่ะรับไปเลยไหมคุณลูกค้า25,000 คือได้อยู่นะราคานี้สตาร์ทติดขับได้ด้วยค่ะ ราคานี้เกือบจะเท่านะคะถูกกว่ารถจักรยานยนต์นะคุณลูกค้ามีราคากันแดดกันฝนรับไปเลยไหมคะ25,000 มีไหมคะ แอร์ก็เย็น ใช่แล้วค่ะ รับไปไหมคุณลูกค้าสนใจครับเรามาชมเลยอย่าปล่อยผ่านไปกับ25,000มีไหมถ้าไม่ต้องผ่านแล้ว25,000 บาทไม่มีเท่าไหร่ถ้าเรามาชมผ่าน1 พันหนึ่งค่ะ ผ่าน2ค่ะ25,000 บาทค่ะนะผ่านครั้งที่3ค่ะ ไปก่อนค่ะมาค่ะมันจะต่อเลยนะคะ62คันนี้สตาร์ทติดกับพวกมาคันนี้กับเราไทเกอร์ครับคันนี้นะคะปีจะมี2,000 ซีซีคันนี้ประมูลขายของไม่มีแม้ค่ะคันนั้นสามารถรับสักการะทุกวันเลยกันเท่าไหร่ทุกประเดิมเต็มลักษณะไม่ตรงกับสำเนานะคะสำเนาระบุว่ามีหลังคาตัวรถพอธรรมดาไม่มีหลังคาแล้วนะคะพิจารณาก่อนทำการซื้อได้เรื่องของท่านเลยนะคะคันนี้นะคะแอร์แบ็คคนขับค่ะ ค่ะพอ12เราตั้งใจได้เลยนะคะเป็นจาก2,103,000 ซีซีก็ได้ขึ้นมานะเราเสริมให้เราต้องขยายด้วยค่ะรถมาที่2,000รถเป็นกันไอจ้างแต่สภาพไม่รับผิดชอบกับรถเพื่อรีบประมูลหาแบบไม่ดีและราคา65,000 บาท รับไปเลยไหมคะ65,000 รับได้ไงราคาก็ตั้งจากลูกค้า65,000ขอบคุณค่ะเปิดราคาเวลาไม่มากกว่านี้เซ็นลูกค้าได้เลยค่ะรวมเป็นเท่าราคาตอนนี้65,000เราก็ต้องพันนับหนึ่งเราก็ต้องพันนับสอง65,000 บาทหมายเลข30022ค่ะนับ3ท้ายค่ะ ต่อไปที่ราคา65,000 บาทที่คุณลูกค้า30022ค่ะ30022เปิดไว้ไป65,000 บาทขอบคุณค่ะมาเลยค่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ63กับรายการ Mitsubishi Milan คันนี้ค่ะมีจะได้เป็น203กับผู้ยังไม่ได้1,200 ซีซีค่ะประกอบกับไม่แพ้กับสภาพการส่งการรถทุกวันในกว่าประชาชนหมดอายุกระจกแตกจุดนะคะคันนี้ค่ะรถเป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะเราได้63จากร้านมิตซูบิชิค่ะคันนี้63มิตซูบิชิไม่หลังไปจาก63 1,200 ซีรถเกียร์ธรรมดานะตะวันถ่ายแบบไม่มีแม้จะอาจจะสามารถไม่รับผิดชอบกับรถกรณีบัตรประชาชนหมดอายุกระจกหน้าแตกจุดถ้าคนนั้นไม่ใช่ต้องมีกระสอบด้วยค่ะราคาเริ่มต้นที่90,000 บาท ดูไหมคะ รับไหมคะคุณลูกค้า90,000เราสามารถติดกับเข้ามานะ90,000 บาท รับไม่กล้าไปไหม ใช่แล้วค่ะสนใจขนาดไหนก็เรียกว่าชมค่ะมันจะหาแนวราคาได้มีไหมคันนี้90,000 บาทได้นะสนใจรับไปไหมคะ90,000มิตซูบิชิไม่หลังรับไป12แต่13เครื่องมา2ตัวรถเกียร์ธรรมดาถ้าวันนี้ทำไมสนใจรับไปเนี่ยผ่านก่อนนะ90,000 บาทไม่มีผ่าน1 90,000 บาทผ่าน2 90,000 บาทไม่มีทำไมสนใจรับไปนะผ่านครั้งที่3ค่ะ ไปก่อนค่ะ มาเลยค่ะมาดูกันต่อ64ค่ะก็64ตามรายการคันนี้กับฟอร์ดเรนเจอร์คันนี้เป็นรถบรรทุกค่ะไม่จะได้เป็น203กับไม่ยังได้200 ซีซีค่ะประกอบกับไม่เป็นราคาที่สภาพรถสภาพรถทุกวันในลักษณะไม่ตรงกับสำเนาค่ะตัวรถเสริมกระบะเข้ามาฝากระโปรงหน้าสีสันรถนะคะฝาปิดท้ายติดสติ๊กเกอร์สีขาวมานะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราสามารถให้ราคาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่สำคัญจะอาจจะสภาพน้ำไม่รับผิดชอบเป็นรถทุกคนนี้แล้วก็มาขายแบบไม่มีแบตค่ะคุณลูกค้าราคาที่64ฟอร์นิเจอร์โอเปนคัพค่ะกันนี้3.5เอกลังมีจด2,300ราคาเริ่มต้น45,000 บาท เห็นได้ไหมคะ มีไหมคะรับไม่45,000ลูกค้าไม่น่าสนใจคันนี้อยู่ไหมคะสนใจเข้ามาชมเลยมีไหมคะอย่าลืมจะไหนก็ตามเป็นข้อมูลในการตัดสินใจพิมพ์ใจเข้ามาได้เลยนะคะจะได้เป็นข้อโอกาสในการลงซื้อค่ะมีไหมราคาไม่มีท่านใดเข้ามาเลยผู้ชมจะต้องผ่านแล้วนะคุณลูกค้า45,000 บาทค่ะราคานี้ไม่มีทนายสนใจรับไป1,000
เลยนะ5,000 บาทค่ะราคานี้ทำได้ที่1,100 1,200 5,000 บาทถ้าผ่านครั้งที่3ค่ะ ผ่านก่อนค่ะมาเลยค่ะลำดับต่อไปนะคะลากจูงเข้ามานะคะสำหรับลำดับต่อไปนะคะมาดูกันต่อเลยนะคะอันนี้ค่ะในลำดับที่66ค่ะ66วันนี้กับ Mercedes-Benz กับ C200 นะคะเป็น797 2,000 ซีซีค่ะท่านผู้ใหญ่ก็มาดำเนินการเป็นระยะภาษีกัน3 ปีกระจกมองข้างซ้ายขวาสำรวจลากจูงเข้ามาระบบไฟและระบบน้ำมันมีปัญหาไหมคะและอันนี้นะคะกระจกหน้าแตกจุดด้วยนะคะ อันนี้กระจกหน้าต่างจะต้องใช้บริการนะโดนลากจนน้ำมันรั่วไฟรั่วน้ำมันมีปัญหาค่ะแต่สอบได้แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึงด้วยนะวันที่66เป็นค่ะ C200 เป็นเลขราคา 55,000 บาท เป็นท่านที่ค้า55,000มีไหมคะคุณลูกค้าสนใจวันนี้ยังมาสนใจก็มาดูกระจกค่ะ 55,000กระจกหน้าต่างเป็นเจอระบบไฟระบบน้ำมันมีปัญหารับไหมมีไหมไม่มีเท่าไหร่เขาก็เลยไปเฉพาะผ่านไปก่อนนะคะ55,000 บาทก็ไม่ผ่าน1,100 1,200 5,000 บาทถ้าผ่านครั้งที่3ค่ะ อ่านไปก่อนค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอันนี้สตาร์ทเสร็จกับเข้ามานะคะอันนี้เติมแบตเตอรี่มาด้วยนะคะอันนี้ค่ะวอลสเตตบริการคันนี้กับดิสซันนี่ดีโอค่ะไม่ใช่เป็นคันนี้2 2ค่ะเพราะยังคันนี้กัน800 ซีซีกันเท่าไหร่ก็มาเดิมเต็มค่ะแบตไม่ครบมี3 ล้อนะคะสำหรับคันนี้นะคะกำลังมีรถเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะมาเลยค่ะแล้วมาที่67กันแล้วในสายสลิปดีโอมีจาก2 2 1,800 ซีซีเดินไปแล้วเข้ามาคันนี้ก็ที่มากันในรายการเต็มร้องแต่งเพลงแค่3 ล้อเท่านั้นค่ะถ้าเกิดงานค่าเช่าต้นปีราคาต้อง 35,000 บาทรับไหมคะลูกค้า 35,000ตัวสาติดกับด้านนะเชิญแบบเข้ามาค่ะ 35,000มีมาเราไหม 35,000 บาทสนใจก็มาดูมาชมค่ะมีไหมคะอยากรู้จะไหนต้องเติมเงินใจมากเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะตอนนี้เฉพาะจับรอบพัดกันแล้วค่ะรับไหมคะถ้าไม่มีต้องผ่านแล้วนะคุณลูกค้า 35,000ไม่มีเท่าไหร่ก็มาดูมาชมเลยขออนุญาตนับผ่านครั้งที่1,100ค่ะ2 35,000 บาทนับผ่านครั้งที่3ค่ะ อ่านไปก่อนค่ะมาค่ะมาดูต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะลากจูงเข้ามาค่ะลากจูงเข้ามานะคันนี้ในลำดับที่68ค่ะอันนี้ประกอบโฟกัสนะคะสำหรับคันนี้ค่ะซึ่งเป็นคันปี2007นะคะกับซีซีค่ะประกอบไม่มีการขาดสภาพอะไรเป็นสักกระโดดรูปกรณีนะคะติดตั้งแก๊สมาลงได้แล้วแต่รถของก่อนแก๊สออกแล้วไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีกล่อง ECU ลากจูงเข้ามากุญแจไขคอยากด้วยนะคะคันนี้ ลำดับที่8ยังไม่จบการประมูลนะคะคุณลูกค้าลำดับที่8ยังไม่จบการประมูลนะหากสนใจแจ้งได้เลยตอนนี้นะคะแต่ตามกฎและกติกานำกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะถูกปรับขึ้นอีก1 ไม้ 2,000 บาทจากราคาเดิมนะคะมาเลยค่ะมาชมความวันนี้เราที่68ตามรายงาน68วันนี้ขอตัวพักปีจด2007นะคะแต่เราซื้อวัดยาวต้องค่ะแต่สอบไม่ได้และค่าเป็นรายเดือนที่สำคัญเราเป็นเก็บไอเจ้าหน้าที่สมาไม่เราเป็นช่องกระโดดรูปกรณีเลยค่ะเอาราคาแบบไม่มีปัญหาลากจูงเข้ามาระบบไฟระบบน้ำมันมีปัญหานะคะราคาเริ่มต้น15,000 บาทค่ะ15,000มีทนายสนใจก็ได้ค่ะ15,000ค่ะสนใจก็ลงมาชมได้มีไหมคะสำหรับรอบกันกันแล้วนะลูกค้ามีไหมได้ไหม15,000มีไหมคะไม่มีทนายก็มาลงมาชมเลยสนใจรับไปราคานี้ต้องขออนุญาตผ่านก่อนนะ15,000 บาทค่ะราคานี้ถ้ายังไม่ได้งานสนใจรับไป1,100 1,200 15,000 บาทนับผ่านครั้งที่3ค่ะมาเลยค่ะเรามาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากจูงเข้ามานะคะมาดูกันต่อลากจูงเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ในระดับที่69วันนี้กับด้านซีวิคค่ะซีวิคคันนี้จะมีระดับปี2003 1,700 ซีซีนะคะคันนี้นะคะรถเคยผ่านน้ำมาค่ะประมวลประกอบไม่แพ้ค่ะจะสร้างระบบสังกัดรถที่กรณีกฎประชาชนไม่ชัดเจนค่ะประชาชนกดอายุมีใบขับขี่นะคะทั้งผู้ขายผู้กระโดดรายการเต็มลากจูงเข้ามาค่ะเครื่องสตาร์ทติดแต่รัดจมนะคะเครื่องสตาร์ทติดรัดจมค่ะ69นะคะซีวิคค่ะซีวิคคันนี้มีแต่2003ก็มาเจอกันมานานนะแต่สอบไม่ได้แล้วก็คุณยายอีกครั้งหนึ่งตัวในวันที่สำหรับรถแต่งไอเจ้าหน้าที่สมาไม่ใช่กระโดดรูปกรณีนะคะราคา15,000 บาทถึงนั้นไหมคะรับไหมคะ15,000แต่ลากจูงเข้ามาลากจูงมาซัดเป็นแต่ครั้งจมมีไหมรับไหมคะ15,000 บาทค่ะแต่สภาพน้ำไม่เราไม่ชอบกระโดดรูปกรณี30,000สวยๆก็มาชมกรณี1 ท่านเปิดราคาหน้าเชิญเลยไหมคะว่าเป็นฐานะประเทศนะตรวจสอบหมายเหตุให้แน่ชัดแน่ใจอีกครั้งนึงด้วยนะคะประสบการณ์แจ้งให้ทราบครบถ้วนกันแล้วค่ะมีไหมคุณลูกค้า15,000ถ้ามาเดินมาชม15,000ยืนยันราคาเลยไหมถ้าไม่ยืนยันราคาต้องขออนุญาตผ่านก่อนไหมคะเราได้ยืนยันราคาได้เลยฝากราคาไว้10,000กับลูกค้าด้วยในตรงนี้ไม่สามารถปรับราคาลงได้ค่ะคุณลูกค้าอีก
มีไหมรับไหมถ้าไม่มีท่านใดเข้ามาดูว่าชมต้องผ่านแล้วนะคุณลูกค้าถ้ารับได้สนใจเข้ามาดูว่าชมได้มีไหมคะถ้าไม่มีขออนุญาตผ่านก่อนเลยนะ100,000 ตามบาทไม่มีผ่าน1 100,000 ตามบาทผ่าน2 100,000 ตามเดินมาราคานี้ไม่มีท่านใดเข้ามาดูว่าชมรับไปรับผ่านครั้งที่3ค่ะผ่านค่ะมาค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะคันที่2นะติดขับเข้ามานะคะสตาร์ทติดขับเข้ามาค่ะในลำดับที่71ค่ะ71กิโลกรัมในหน้าค่ะสปอร์ตครูเซอร์ค่ะอันนี้จดที่เป็นประปี2002ค่ะได้ในคันที่2,500 ซีซีประมาณของได้ดีแว้นนะคะอาจจะสามารถประดับชมรถทุกกรณีค่ะอันผู้ไหนผู้เดิมจำรถมีเสริมโครงเหล็กที่กระบะนะคะอันนี้นะคะอันนี้เมื่อเราด้วยกระจกหน้าแต่งของเรานะคะคันนี้ล้อแม็กในหน้ากันในข้างกระจกไฟฟ้าเป็นรถโฟล์อยู่ได้ค่ะมาเลยค่ะราคาที่71ค่ะมาตั้งสำหรับครูเซอร์วันนี้เป็นการสวัสดิ์2,500 ซีซีไม่ต้องเข้าไปไหนค่ะมาผ่านแบบไม่มีวัดจะอาจจะสามารถทำช่องก่อนด้วยกรณีการที่มากันในรายการชมรถนะคะอันนี้นะคะเสริมโครงเหล็กที่กระบะรถมาและเพิ่มเติมกระจกหน้าแตกร้าวและไฟเครื่องโชว์กระจกหน้าแตกร้าวไฟเครื่องโชว์นะเพิ่มเติมจากบริการนะคะสำหรับคันนี้เครื่องปกติไหมคะแอร์ปกติไหมคะเขาหน้าโฟมดีไหมคะสักครู่แอร์ไม่เย็นค่ะแอร์ไม่เย็นค่ะแอร์ไม่เย็นเครื่องปกติค่ะเดี๋ยวจะตรวจสอบเอาให้นะคะค่ะเพิ่มเติมไฟเครื่องโชว์กระจกหน้าแตกร้าวที่สำคัญแจ้งอัตราสภาพได้รับผิดชอบกับกรณีแอร์ไม่เย็นเครื่องยนต์ปกติเผาหน้าโฟกำลังตรวจสอบให้นะคะเกียร์โฟเข้าได้ไหมคะเจ้าหน้าที่เกียร์โฟเข้าได้ไหมคะสักครู่หนึ่งไหมคะเทาหน้าโฟมีนะคะเทาหน้าโฟมีเดี๋ยวโฟเข้าได้ไหมคะพูดนะคะได้ค่ะได้ค่ะลูกค้ามาเรียนค่ะก็มาผ่านบาทค่ะมาเลยค่ะลูกค้ามาเลยขอบคุณค่ะสนใจนะคะตอนนี้เข้าดู10กระทะด้วยกันเลยค่ะคุณลูกค้ามีมากกว่านี้กันค่ะราคาซื้อราคาเข้ามาเลยจะได้ไม่พลาดโอกาสในการไปซื้อนะตอนนี้ร้านหนึ่งสำหรับมาแล้วซึ่งต่อไปเลยค่ะ1,300เป็นราคา2,400แล้วค่ะ40,000ซึ่งต่อไปเลยค่ะ1,400 บาท40,000ราคาแรกเป็นแล้วค่ะ1,600นับหนึ่ง1,600นับสอง1,600จากเราเป็นราคา3,000 10,000แล้วค่ะ1,100 บาท1,300เป็นแล้วค่ะ1,200 4,000 1,10,000นับหนึ่ง1,400ราคาแรกเป็นแล้วค่ะซึ่งต่อไปค่ะ1,600 8,000เป็นค่ะตอนนี้16ท่านในค่ะเราเป็นอยู่ซึ่งต่อไปเลยไว้นะ1,300ราคาตอนนี้1,200นับหนึ่ง1,200นับสอง1,200บาท2,000แล้วค่ะ2,200 2,200นับหนึ่ง4,000ราคาแล้วค่ะ1,200 2,200ราคานับหนึ่ง1,200นับสอง2,200ต่อกันเป็นราคา1,200 2,200ราคานับหนึ่ง2,200ราคานับสอง1,200 บาทหมายเลข30ไปเลย30แล้วค่ะ1,300 2,000แล้วค่ะ3,200ซึ่งต่อเป็นค่ะ1,200 3,200นับหนึ่ง2,200นับสอง1,32,000 บาทค่ะหมายเลข30กับ3ขายค่ะขายที่ราคา1,32,000 บาทที่คุณลูกค้าค่ะ30,187ค่ะ30,187ลงมาด้วยกัน1,32,000 บาทขอบคุณค่ะราคา72ค่ะอันนี้นะคะกับในบ้านแมววินเนอร์บริการสินค้าตอนเดียวเป็นตัวนี้2014ได้ยังไง2,500 ซีซี2,500 ซีซีคันนี้ประมูลแบบบอกไม่เป็นราคาแต่สภาพแบบไม่ใช่การเราทุกวันในเสริมจากการเปลี่ยนภาวะเราไม่ได้แจ้งตกเลขลักษณะไม่ตรงกับสำเนานะคะอันนี้ค่ะรถใส่ครอบกันทุกมานะคะและเพิ่มเติมกระจกหน้าแต่งราวด้วยนะคะมาเลยค่ะ72มาตรามีเครื่องเสียงค่ะที่74 2,500 ซีซีค่ะตรวจสอบให้แล้วขยายด้วยค่ะที่สำคัญนะคะละเอียดแจ้งอัตราสภาพไม่ชอบขนาดดูกรณีประมาณขายแบบไม่มีแวดนะราคาเริ่มต้น1,600 บาทตรวจสอบไม่เห็นอีกครั้งนึงได้เลยนะคะประสบการณ์ได้ทราบแล้วขอบคุณค่ะตอนนี้เข้ามาแล้วค่ะในหน้าวันนี้ค่ะราคาเสื้อราคาเข้ามาได้เลยตอนนี้ราคาที่1,600 ซึ่งต่อไปค่ะ1,600 ราคาเราเปลี่ยนแล้วค่ะ
คุณค่ะตอนราคามาแล้วมีมากกว่านี้เชิญเลยนะ100,000 บาทราคาตัวนี้ค่ะ160,000 160,000ประมาณนับ1ประมาณนับ2 160,000 บาทหมายเลข3091นะ3ขายค่ะ ก็ราคาที่ราคาในแสนบาทที่30091 30091ก็ไม่ได้ไปนะคะในแสนบาทขอบคุณค่ะต่อเลยนะคะ74กันนี้กับมาด้าซีวิคที่7,100 ซีซีค่ะสำหรับวันนี้ค่ะตอนรถ9ค่ะรถอยู่ที่ลำใหม่ค่ะคู่ใหม่ก็มาเดินรายการเต็มไม่มีกุญแจคันนี้ไม่มีเกียร์นะคะคันนี้นะไม่มีเกียร์นะคะเลขตัวรถเลขเครื่องดูดสองไม่ได้แต่ต้องสามารถมาเดินเชื่อมกันรถทุกกรณีค่ะ เราสามารถแล้วค่ะปัญญาเดือนที่2ค่ะนะคะเราเป็นเกียรตินายจะให้ตัดสมาเป็นเราเป็นช่างกระดับเพื่อนกรณีอันนี้74ค่ะหน้าซีวิคปี97ราคาตั้ง35,000 บาทค่ะ ถึงท่านรับไปเลยไหมคะ มีไหมเราแม่สามพันห้าสนใจกันไหนก็ไปเดินมาชมนะคะขอบคุณค่ะเปิดราคามาแล้วไม่ต้องคนนี้เฉลยค่ะ3,500 3,500 3,500นับ1 3,500นับ2 25,000 บาทค่ะหมายเลข3026นะ3ขายค่ะ ตรงขายที่ราคา25,000 บาทที่คุณลูกค้า30026ค่ะ30026เขาไม่ได้ไปนะคะ25,000 บาทขอบคุณค่ะมาค่ะมาดูต่อกันเลยนะคะ75คันนี้กับซูนิแมกกับโฟที่ทะเบียน2003เราก็ยังคันนี้200 ซีซีค่ะสำหรับคันนี้ค่ะขายตามรอบรถจอดอยู่ที่ลานใหม่นะคะคันนี้ไม่มีแม้การตัดสินว่าประดับเรื่องของการโดนทุกกรณีค่ะไม่มีกุญแจด้วยนะคะ แล้วแบบไม่75เป็นซูนิแมนกับเราเป็นเจ้า2,500 ซีซีนะคะแต่2เนี่ยราคาขยายด้วยที่สำคัญและกันไอจะตัดสินว่าเป็นเราเป็นเจ้าประดับทุกกรณีราคาเริ่มต้น110,000 บาท หรือท่านไหมคะ มีไหมคะคุณลูกค้าสนใจกันไหนก็ลองมาชมในระบบได้จะได้ไม่พลาดโอกาสในการโปรโมชั่นพอสนใจและทราบว่าสนใจคันนี้อยู่นะคะจะได้ให้เวลาในการชมรถด้วยมีไหม101,000ถ้าไม่มี1,100ค่ะ1,200,000 บาทนับขายครั้งที่3ค่ะ ค่ะไปก่อนนะคะมาดูต่อค่ะ76ค่ะมิสบิชิลาซ่าปี22กันถูกและเป็นกันธรรมดาค่ะการตลาดอยู่ที่ลานใหม่ค่ะวันนี้ประเมินกับของไม่มีบริษัทแต่สำหรับเราไม่ชอบการเราทุกกรณีกันก็หมายถึงดำเนินการจำรถไม่มีกุญแจนะคะสีไม่ตรงกับกระโปรงเป็นสีดำนะคะคันนี้ค่ะ เราสามารถเห็นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะคันนี้เรามาที่76มิสบิชิแลนเซอร์มีต่อ2,100 ซีซีราคาก็40,000 บาทค่ะ ถึงท่านรับไปไหมคะ40,000รับไหมคะแล้วสามารถรับไม่ใช่ประหลาดคุณมี40,000 บาทราคานี้ไม่น่าสนใจรับไปไหมคะ40,000 บาทไม่มีทุกนายก็ไม่รู้ว่าชมเลยคันหนึ่งค่ะ2,000 บาทนักขายครั้งที่3ค่ะ ผ่านก่อนค่ะ70คันนี้กับต้าคัมรี่ค่ะปี2022 ซีซีกับยอโต้ค่ะการตลาดคนนี้เราจอดอยู่ที่ลานใหม่นะคะประเมินกับของไม่บริษัทแต่สำหรับเราไม่ชอบการเราทุกกรณีกันก็หมายถึงดำเนินการเต็มค่ะที่ต้องการการลงเล่นแล้วหรือระบบไฟเครื่องยนต์มาค่ะ 77ค่ะด้านคันนี้คันนี้เป็นจาก2,100 2,200 ซีรีส์ยาวโตเราสามารถนะคะปัญญาอีกครั้งหนึ่งนะคะราคาตั้ง25,000 บาทมีไหมคะรับได้25,000 ค่ะมีไหมคะสนใจก็รับมาชมได้25,000 บาทกับต้าคันนี้ค่ะไม่มีทนายสนใจรับไป1,100ค่ะ25,000 บาทนับขายครั้งที่3ค่ะ ผ่านไปค่ะต่อไปเลยเทศบาลคันนี้กับต้าคาร์ลปีคินิปี2005ก็ถูกรถเป็นยอโต้ค่ะขายตลาดรถที่ลานใหม่ประกอบกับไม่บริษัทแต่สามารถเราไม่ชอบการทุกกรณีค่ะคันนี้หรือเครื่องระบบไฟภายในอุปกรณ์ไม่ครบแต่คู่ใหม่คู่มาเดิมรายการชำรุดค่ะ 70ค่ะค่ะที่ตัวอีคันนี้ราคา25,000 บาทมีไหมคะถ้าปัญญามีด้วยต่อ2,100ที่สาขาระเกียรติไอนะขายตลาดเราไม่ชอบประหลาดทุกกรณีรับไป25,000 บาทต้าของเราติดต่ออีก25,000 บาทค่ะราคานี้ไม่มีทนายก็มาดูว่าชมเลย1,100 1,200 บาทราคานี้ไม่มีทนายสนใจรับไปนับขายกันที่3ค่ะ ผ่านก่อนค่ะ79ต่อเลยค่ะคันนี้กับอิซูซูค่ะคันนี้นะคะคันนี้ประมูลโดยรูปภาพค่ะคันนี้รถจอดอยู่ที่สต็อกขอนแก่นนะคะคันนี้การมีจุดประกอบการที่จะได้ยกเลิกประกอบการในทุกกรณีค่ะสำหรับบริการรถสภาพเราไม่ชอบการรถทุกกรณีผลตรวจสภาพเกิน3 เดือนแล้วค่ะ วันเลยค่ะ75อีกส่วนวันนี้เป็น77นะราคา750,000 บาทรับไหมคะคุณลูกค้า750,000ต่อ2เห็นได้ตัวเองนะที่สำนักรถเกียรติไอขายตลาดเราไปชอบรถทุกกรณีจอดที่จังหวัดขอนแก่นรับไหมคะมีไหม750,000 บาทถ้าไม่มี1,100 1,200 750,000 บาทนับขายครั้งที่3ค่ะ ผ่านไปก่อนนะคะมาดูการสินค้าต่อเลยค่ะคันนี้หางโลก12ล้อปี2003ค่ะรถอยู่ที่สต็อกขอนแก่นนะคะผ่านตรวจสภาพเราไม่ชอบการรถทุกกรณีประกอบการก็จะได้ดำเนินการยกเลิกประกอบการในทุกกรณีค่ะสำหรับวันนี้เป็น4ล้อเล่นแล้วที่เรียนรับตัดสินเกิน3 ปีค่ะแก้ไขระยะห่างคัสซีต่อคัสซีมาลงเล่นแล้วค่ะ ค่ะคันนี้จะเป็นมาใหม่15 พฤษภาคมปี58ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ80 ครั้งก็12 ล้อค่ะราคา60,000 บาทมีไหมคะรับไหม60,000คันนี้จะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณลูกค้า60,000มีไหมรับไหม60,000 บาทไม่มีทนายก็ไม่ได้มาชมเลย1,100 ค่ะ2,000 บาทนับขายครั้งที่3ค่ะ ค่ะเป็นตอนค่ะมาสิเกนค่ะคันนี้กับอิซูซูค่ะคันนี้กับยูโร2นะคะปีทะเบียน2019ค่ะคันนี้ประมูลขายตามรถรถเต๋อที่ขอนแก่นนะคะกรณีประกอบการที่จะได้ดำเนินการยกเลิกประกอบการในทุกกรณีกันที่ใหม่เข้ามาเดิมเต็มแจ้งมาจากจังหวัด79แล้วมาจาก81มกราคมปี62ค่ะจะมีเดือนครั้งแรก18 ธันวาคมค่ะคันนี้ปี46นะคะการตัดสภาพมาดำเชื่อมกันในทุกกรณีค่าดำเนินการ1,700 บาทและผลตรวจสภาพเกิน3 เดือนนะคะ ค่ะตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่งด้วยตนเองด้วย
1 คันหนึ่งค่ะ ค่ะ2ก็35,000 บาทนับผ่านกันที่3ค่ะ ค่ะไปก่อนค่ะ82คันนี้กับ Isuzu Mpina ค่ะปี 2008นะคะสำหรับคันนี้กับรถข้ามค่ะรถตัวที่39กรณีประกอบการไม่สามารถดำเนินการยกเลิกประกอบการในทุกกรณีนะคะการนำสภาพประสบการณ์ของทุกคนในการเข้าใหม่คู่เดิมรายการเต็มจดทะเบียนครั้งแรก18 กรกฎาคมปี 48 ค่ะ ก็สอบไม่ได้กันด้วยนะคะวันนี้จบที่จังหวัดสระแก้วนะราคา 230,000 บาทมีไหมคะวันที่82ค่ะ 230,000มีไหมคะรับไหม230,000 บาทไม่มีใครสนใจราคา1,100ค่ะ230,000 บาทนับผ่านกันที่3ค่ะ ค่ะไปก่อนนะคะมาดูกันก่อนเลยนะคะอันสุดท้ายแล้วนะสำหรับวันนี้ค่ะ83ค่ะอันนี้กับพีโน่ค่ะอันนี้ปี17นะคะ210แรงม้าค่ะแต่รถหน้ารถอยู่ที่สกลนครค่ะกรณีประกอบการไม่สามารถดำเนินการยกเลิกประกอบการในทุกกรณีนะคะจดทะเบียนมาครั้งแรกที่18 พฤษภาคมปี 42 ค่ะการนำสภาพประสบการณ์ในทุกกรณีการเข้าใหม่คู่เดิมเต็มเปลี่ยนสีมาวงเล็บแล้วไม่มีแผ่นเปลี่ยนระบบรายละเอียดของตัวรถค่ะ ก็สอบไม่ได้กันด้วยค่ะวันนี้83นี้นอกจากนี้ราคา 360,000 บาท มีไหมคะ มีไหมคะรับไหมจากที่สกลนครค่ะ360,000มีไหมคะรับไหมถ้าไม่มีทนายสนใจรับไปเดี๋ยวเข้ามาดูเข้ามาชมกัน1ค่ะ230,000 บาทนับผ่านครั้งที่3ค่ะ ก่อนค่ะมีลูกค้าท่านใดที่สนใจรถที่ไม่จบการประมูลมีไหมคะสนใจรีบแจ้งก่อนที่เราจะปิดทำการประมูลนะคะมีไหมคะมีไหมคะมีลูกค้าท่านใดสนใจไหมคะถ้าไม่มีท่านใดสนใจแล้วโฆษกขออนุญาตปิดการประมูลเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้การประมูลของเรานะคะที่สาขาราศีทองแปดเสร็จสิ้นลงแล้วค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ประมูลได้ในวันนี้ค่ะอยากที่ประมูลได้ในวันนี้นะคะติดต่อชำระกันที่ฝ่ายการเงินได้เลยนะคะให้ประมูลได้แล้วนะคะติดต่อชำระกันได้เลยค่ะท่านใดที่มัดจำไว้ 10% ในวันนี้ค่ะอย่าลืมเลยนะคะ90% ที่เหลือค่ะถ้าสามารถโอนผ่านนะคะ5ช่องทางการชำระเงินได้เลยนะคะหากโอนผ่าน5ช่องทางการชำระเงินไม่เกินระยะเวลาที่ทางบริษัทกำหนดเอาไว้ค่ะเราต้องเน้นย้ำเลยนะคะว่าไม่เกินระยะเวลาที่ทางบริษัทกำหนดเอาไว้ค่ะหากลูกค้าท่านใดเงินหน้าช้าไม่ตรงกับเวลาที่ทางบริษัทกำหนดนะคะทางบริษัทต้องขอสงวนสิทธิ์ริบเงินมาจำและค่าดำเนินการที่ท่านได้มาจำไว้ในวันนี้ค่ะโดยที่ทางเราจะ